สงคราม500 ปีจบลงไม่ใช่เพราะผู้คนรักสันติ แต่เพราะผู้ที่แกร่งที่สุดเหยียบย่ำทุกคนจนจมดิน เมื่อแผ่นดินเป็นหนึ่งเดียวการปกครองคนนับล้านด้วยความกลัวและระเบียบเหล็กจึงเพิ่งเริ่มต้นขึ้นถอดรหัสโดย Timeless Epic สนับสนุนเราได้ที่ปุ่มจอยหรือดูสินค้าแนะนำใต้คลิปแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของมหากาพย์นี้ไปกับเราครับ EP 40 บทสรุปมังกรผงาดจินซีฮ่องเต้ร่วมแผ่นดินและมรดกเลือดจากยุคเลียดกกท่านผู้ฟังครับลองจินตนาการถึงเสียงระฆังสำริดขนาดยักษ์ที่ถูกลั่นขึ้นพร้อมกันนับร้อยใบเสียงทุ้มกังวานนั้นไม่ได้เพียงแค่สั่นสะเทือนอยู่ในชั้นบรรยากาศแต่มันดังกึกก้องเข้าไปถึงกระดูกดังก้องทะลุผ่านกาลเวลาและสั่นสะเทือนไปถึงรากฐานของหน้าประวัติศาสตร์มนุษยชาติปีที่221ก่อนคริสตกาลณมหานครเสียนหยางเมืองหลวงของรัฐฉินท้องฟ้าในวันนั้นถูกแต่งแต้มด้วยสีสันของความรื่นเริงที่เจือปนไปด้วยกลิ่นอายของคาวเลือดที่เพิ่งเหือดแห้งหากท่านมองลงมาจากหอสังเกตการณ์ที่สูงที่สุดท่านจะเห็นผืนแผ่นดินเบื้องล่างถูกปกคลุมไปด้วยสีดำทะมึนสุดลูกหูลูกตาธงรบสีดำสะบัดพริ้วตามแรงลมริ้วขบวนของทหารม้าและทหารราบในชุดเกราะหนังสีดำนับแสนนายกำลังเดินสวนสนามเข้าสู่จัตุรัสกลางเมืองหลวงพวกเขาคือผู้รอดชีวิตจากเตาหลอมนรกตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาพวกเขาคือเครื่องจักรสังหารที่เพิ่งจะเสร็จสิ้นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นคือการลบชื่อรัชฉีออกจากแผนที่โลกเป็นการปิดฉากสงครามที่กินเวลายาวนานกว่า500 ปีลงอย่างสมบูรณ์บรรยากาศในนครเสียนหยางเต็มไปด้วยเสียงโห่ร้องยินดีของราษฎรน้ำตาแห่งความปีติไหลรินอาบแก้มของคุณเฒ่าคุณแก่ที่ไม่เคยคิดฝันว่าในชั่วชีวิตนี้จะได้เห็นวันที่แผ่นดินปราศจากไฟสงครามระหว่างรัฐแต่ทว่าท่ามกลางความโกลาหลแห่งความยินดีปรีดานั้นภายในส่วนลึกที่สุดของพระราชวังเสียนหยางกลับมีความเงียบสงัดที่ทรงพลังและหนักอึ้งกดทับอยู่มันคือความเงียบของผู้ที่ก้าวขึ้นไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารแต่เพียงผู้เดียวณท้องพระโรงอันโออาที่สร้างขึ้นจากไม้หอมชั้นดีและเสาหินสลักลวดลายพญามังกรเบื้องหน้าบัลลังก์ที่ถูกยกสูงขึ้นไปหลายสิบขั้นบันไดบุรุษผู้หนึ่งกำลังยืนตระหง่านทอดพระเนตรลงมายังแผ่นที่แผ่นดินจงหยวนผืนยักษ์ที่ถูกกางแผ่ไว้บนพื้นเขาคืออิ๋งเจิ้งในวัย39 พรรษาวัยที่กำลังอยู่ในจุดสูงสุดของทั้งพละกำลังสติปัญญาและความเหี้ยมหาญรูปลักษณ์ของพระองค์ในเวลานี้ไม่ใช่องค์ชายหนุ่มผู้หวาดผวาอีกต่อไปร่างกายที่สูงใหญ่สวมทับด้วยฉลองพระองค์ชุดมังกรสีดำคลิบทองแววตาคู่นั้นที่เคยมองผ่านความตายมานับครั้งไม่ถ้วนบัดนี้ลึกล้ำและเย็นเยียบประดุจก้นบึ้งของมหาสมุทรที่ไม่มีใครกล้าอย่างถึงอิงเจิ้งค่อยๆก้าวเดินลงมาจากบัลลังก์พระเท้าของพระองค์เหยียบย่ำลงบนแผนที่เหยียบลงบนตำแหน่งที่เคยเป็นเมืองหลวงของรัฐหานก้าวต่อไปยังอาณาเขตของรัฐเจ้าทอดพระดำเนินผ่านรัฐเว่ยรัฐเยียนรัฐฉู่และไปหยุดยืนอยู่เหนือจุดที่เคยเป็นรัฐฉีแผ่นดินกว้างใหญ่ไพศาลที่เคยถูกขีดเส้นแบ่งด้วยกำแพงและกองเลือดบัดนี้ไร้ซึ่งพรมแดนใดๆกีดขวางอีกต่อไปทุกตารางนิ้วบนแผนที่นี้ล้วนตกอยู่ภายใต้ร่มเงาของธงมังกรดำแห่งต้าฉินในห้วงวินาทีนั้นภายในพระทัยของอิงเจิ้งเต็มไปด้วยพายุแห่งความรู้สึกที่ปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรงภาพความทรงจำในอดีตฉายชัดขึ้นมาในหัวราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานพระองค์ทรงนึกถึงภาพเด็กชายตัวเล็กๆที่ต้องสั่นสะท้านอยู่ในเมืองหานตันเมืองหลวงของรัฐเจ้าในฐานะตัวประกันที่ถูกทอดทิ้งและถูกผู้คนรุมปาหินใส่ทรงนึกถึงรอยยิ้มอันเสแสร้งของหลี่ปู้เหวยอดีตอัครมหาเสนาบดีผู้เคยกุมชะตาชีวิตและพยายามเชิดพระองค์เป็นหุ่นกระบอก
ทรงนึกถึงการกบฏอันน่ารังเกียจของเล่าไอและทรงนึกถึงความเย็นเยียบของคมกฤษที่จริงมือสังหารจากรัฐเยียนพุ่งเข้าหมายจะบั่นพระศอกของพระองค์กลางท้องพระโรงแห่งนี้ทุกบาดแผลทุกการทรยศทุกความหวาดผวาบัดนี้ได้ถูกหลอมรวมกลายเป็นพลังอำนาจที่ไร้ขีดจำกัดอิ่งเจิ้งไม่ได้เพียงแค่รบชนะศัตรูภายนอกแต่พระองค์ได้บดขยี้ฝันร้ายในอดีตของตนเองจนแหลกละเอียดไม่มีใครกล้ามองเหยียดหยามพระองค์ได้อีกต่อไปไม่มีใครกล้ายกทัพมาท้าทายไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจแรงเมื่ออยู่เบื้องหน้า500 ปีอินเจิ้งพึมพำกับตนเองเสียงของพระองค์สะท้อนก้องในความเงียบ500 ปีที่แผ่นดินนี้แตกแยกเป็นเสียงบรรพชนแห่งต้าฉิน6 ชั่วคนต้องหลั่งเลือดชโลมแผ่นดินขูดรีดหยาดเหงื่อของราษฎรอดทนต่อคำดูแคลนว่าเป็นพวกป่าเถื่อนจากแดนตะวันตกแต่ในที่สุดวันนี้ในยุคของข้าได้สานต่อปณิธานนั้นจนสำเร็จแผ่นดินจงหยวนทั้งมวลล้วนสยบอยู่แทบเท้าข้าแต่เพียงผู้เดียวเมื่อเสียงกลองชัยมงคลจากภายนอกเริ่มส่าลงประตูท้องพระโรงบานยักษ์ก็ถูกเปิดออกขุนนางระดับสูงนับร้อยชีวิตนำโดยอัครมหาเสนาบดีหวังหวานและตุลาการสูงสุดหลี่ซือหรือที่ท่านผู้ฟังคุ้นเคยในชื่อหลี่สู่ค่อยๆก้าวเดินเข้ามาอย่างพร้อมเพรียงทุกคนก้มหน้ามองพื้นไม่มีใครกล้าสบพระเนตรพวกเขาเดินมาหยุดอยู่เบื้องหน้าแผนที่ก่อนจะคุกเข่าลงและโขกศีรษะกระแทกพื้นหินอ่อนจนเกิดเสียงดังก้องขอเดชะองค์ต้าหวางเสียงของขุนนางนับร้อยดังกึกก้องพร้อมกันบารมีของพระองค์สว่างไสวดุจแสงตะวันแสนยานุภาพสยบได้ทั้ง4 ทิศแผ่นดินรวมเป็นหนึ่งเดียวราษฎรแซ่ซ้องสรรเสริญขอต้าหวางทรงพระเจริญ10,000 ปีหมื่นปีอินเจิ้งทอดพระเนตรมองดูขุนนางที่หมอบกราบอยู่แทบเท้าพระองค์ไม่ได้แย้มพระสวนไม่ได้แสดงความดีใจอย่างออกนอกหน้าแต่กลับตรัสด้วยน้ำเสียงที่ทรงพลังและเปี่ยมไปด้วยความเด็ดขาดว่าลุกขึ้นเถิดวันนี้แผ่นดินสงบราบคาบแล้วแต่มีสิ่งหนึ่งที่ข้าต้องการให้พวกเจ้าคบคิดและหาข้อสรุปให้จงได้อินเจิ้งก้าวกลับขึ้นไปบนบัลลังก์นั่งลงด้วยท่วงท่าที่สง่างามในอดีตการผู้ปกครองแผ่นดินใช้คำว่าหวางหรืออ๋องเพื่อแสดงถึงความเป็นกษัตริย์แต่บัดนี้แผ่นดินของข้ากว้างใหญ่ไพศาลยิ่งกว่ายุคราชวงศ์โจวกษัตริย์ของรัฐทั้ง6ที่ถูกฆ่าบดขยี้ไปล้วนแต่เรียกตัวเองว่าหวางทั้งสิ้นหากข้ายังคงใช้คำว่าหวางต่อไปแล้วข้าจะแตกต่างอันใดกับพวกกษัตริย์ขี้แพ้เหล่านั้นตำแหน่งฉินหวางหรือกษัตริย์แห่งฉินไม่คู่ควรกับผลงานและความยิ่งใหญ่ของข้าอีกต่อไปข้าต้องการนามใหม่นามที่สะท้อนถึงอำนาจที่อยู่เหนือสรรพสิ่งนามที่จะถูกจารึกไว้ให้ลูกหลานเรียกขานไปอีกหมื่นชั่วอายุคนคำประกาศนี้เปรียบเสมือนอาสนีบาทที่ฟาดลงกลางท้องพระโรงเหล่าขุนนางต่างสะดุ้งและลอบมองหน้ากันด้วยความตกตะลึงท่านผู้ฟังครับในมุมมองของจิตวิทยาผู้นำและ Corporate Branding นี่คือสุดยอดของการทำ Rebranding ระดับชาติเลยครับอิงเจิ้งรู้ดีว่าการจะปกครองระเบียบโลกใหม่การสวมหมวกใบเดิมที่ชื่อว่ากษัตริย์นั้นไม่เพียงพออีกต่อไปเพราะกษัตริย์มีสิทธิ์ถูกท้าทายได้แต่พระองค์ต้องการยกสถานะตนเองให้กลายเป็นเทพเจ้าบนดินที่มนุษย์ปุถุชนมิอาจแตะต้องหวังหวานอัครมหาเสนาบดีผู้มีหัวอนุรักษ์นิยมก้าวออกมาเบื้องหน้าและกราบทูลอย่างระมัดระวังทูลต้าหวางในอดีตยุคดึกดำบรรพ์ผู้ที่มีบุญญาธิการสูงสุดที่สร้างอารยธรรมให้แก่มนุษย์มีเพียงซานหวง3 กษัตริย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์และอู่ตี้ห้ามหาจักรพรรดิข้าพระองค์เห็นว่าผลงานของต้าหวางในการรวมแผ่นดินครั้งนี้ยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับบูรพกษัตริย์ในตำนานเหล่านั้นดังนั้นสมควรที่จะยกย่องพระองค์ให้สูงส่งเทียบเท่าพะยะค่ะลี่ซื่อ
ยอดกุนซือผู้รู้ใจเจ้านายที่สุดไม่รอช้าที่จะก้าวออกมารับลูกต่อเขารู้ดีว่าอิงเจิ้งไม่ได้ต้องการแค่เทียบเท่าแต่ต้องการเหนือกว่าทุกสรรพสิ่งในประวัติศาสตร์ท่านหวังวานกล่าวได้ถูกต้องเพียงครึ่งเดียวลีซือด้วยน้ำเสียงดุดันและฉาฉานสามหวงและห้าตี้แม้จะยิ่งใหญ่แต่แผ่นดินที่พวกเขากระจายกันปกครองนั้นเล็กจ้อยยิ่งนักเมื่อเทียบกับอาณาเขตของต้าฉินในปัจจุบันต้าหวางทรงใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบปีลบรัฐมหาอำนาจทั้งหกสถาปนาความสงบสุขที่แท้จริงผลงานของพระองค์ทะลุฟ้าสะเทือนดินยิ่งใหญ่กว่าสามหวงและลึกล้ำกว่าห้าตี้ลีซือหันไปโขกศีรษะเบื้องหน้าบัลลังก์ข้าพระองค์ขอเสนอให้ตัดเอาคำว่าหวงอันหมายถึงผู้ศักดิ์สิทธิ์หรือสว่างไสวจากสามหวงและคำว่าตี้อันหมายถึงเทพผู้ปกครองสรรพสิ่งจากห้าตี้นำมาหลอมรวมกันเป็นคำศัพท์ใหม่เพื่อถวายแด่ต้าหวางแต่เพียงผู้เดียวนั่นคือคำว่าหวงตี้หรือฮ่องเต้พะยะค่ะหวงตี้อินเจิ้งพึมพำคำนี้ซ้ำๆในพระสอในตาของพระองค์เบิกกว้างขึ้นเล็กน้อยด้วยความพึงพอใจอย่างที่สุดคำว่าฮ่องเต้ที่คุ้นหูพวกเราในยุคปัจจุบันได้ถือกำเนิดขึ้นในวินาทีนี้นี่เองครับท่านผู้ฟังมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชื่อตำแหน่งแต่มันคือการประกาศก้องว่านับแต่นี้ไปผู้ปกครองแผ่นดินจีนไม่ใช่ตัวแทนของสวรรค์อีกต่อไปแต่ตัวพระองค์เองนั่นแหละคือสวรรค์ดีประเสริฐมากลีซืออินเจิ้งแย้มพระสวนยังเบิกบานห่วงตี้ตำแหน่งนี้ช่างคู่ควรกับข้ายิ่งนักตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าคือปฐมจักรพรรดิแห่งต้าฉินจงเรียกข้าว่าฉินซือห่วงตี้หรือจินซีฮ่องเต้อันหมายถึงจักรพรรดิองค์แรกแห่งฉินและผู้ที่จะสืบทอดบัลลังก์ต่อจากข้าให้เรียกว่าจักรพรรดิองค์ที่สององค์ที่สามสืบต่อไปเรื่อยๆจนถึงหมื่นชั่วอายุคนแผ่นดินนี้จะคงอยู่คู่กับสายเลือดของข้าตราบชั่วนิรันดร์ขอจินซีฮ่องเต้ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นปีคุณนางทั้งท้องพระโรงพร้อมใจกันโขกศีรษะและเปล่งเสียงถวายพระพรอย่างกึกก้องเสียงนั้นดังทะลุออกไปนอกกำแพงวังประสานกับเสียงระฆังสำริดที่ยังคงถูกย่ำรัวไม่หยุดหย่อนรุ่งอรุณแห่งจักรวรรดิใหม่ได้เบิกม่านขึ้นอย่างเป็นทางการพร้อมกับมหาอำนาจเบ็ดเสร็จที่รวมศูนย์อยู่ที่ชายเพียงคนเดียวแต่ทว่าท่านผู้ฟังครับการพิชิตโลกด้วยหลังม้าและคมดาบนั้นยากยิ่งแล้วแต่การปกครองโลกที่เต็มไปด้วยผู้คนที่โกรธแค้นและแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนั้นเป็นสิ่งที่ยากกว่าเป็นร้อยเท่าพันทวีการรีแบรนดิ้งเป็นจินซีฮ่องเต้นั้นเป็นเพียงก้าวแรกของยุทธศาสตร์การล้างสมองและจัดระเบียบโลกใหม่เท่านั้นในพาร์ทต่อไปเราจะไปดูกันว่าเมื่อรวมแผ่นดินได้แล้วจินซีฮ่องเต้ได้ใช้นโยบายกำปั้นเหล็กได้บ้างในการลบความทรงจำล้างธรรมเนียมเก่าและสถาปนาระเบียบใหม่ที่ต้องแลกมาด้วยเสียงร้องโหยหวนของราษฎรนับล้านชีวิตโปรดติดตามครับท่านผู้ฟังครับหลังจากเสียงระฆังแห่งการเฉลิมฉลองการขึ้นครองราชย์ของจินซีฮ่องเต้เงียบสงัดลงความจริงอันหนักอึ้งก็เริ่มปรากฏกายขึ้นท่ามกลางควันธูปและกลิ่นสุราในมหานครเสียนหยางหากเรามองในมุมของการบริหารธุรกิจการทำสงครามรวมแผ่นดินที่ผ่านมามันก็คือการทำ mergers and acquisitions หรือการควบรวมกิจการครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติครับจินซีฮ่องเต้ในฐานะ CEO ของบริษัทต้าฉินเพิ่งจะเทคโอเวอร์บริษัทคู่แข่งยักษ์ใหญ่ถึง6แห่งได้สำเร็จแต่ทว่าปัญหาที่แท้จริงของการควบรวมกิจการไม่ได้อยู่ที่ตอนเซ็นสัญญาหรือตอนบุกยึดบริษัทครับแต่มันอยู่ที่กระบวนการที่เรียกว่า post merger integration หรือการบูรณาการหลังการควบรวมต่างหากลองจินตนาการดูสิครับแผ่นดินจีนที่เพิ่งถูกรวบรวมมานี้มีขนาดกว้างใหญ่ไพศาลประชากรนับ10 ล้านคนแต่
แต่ละพื้นที่ต่างมีภาษาพูดที่แตกต่างกัน มีหน่วยช่างตวงวัดที่ไม่เหมือนกัน มีกฎหมายของตนเอง และที่สำคัญที่สุด ประชาชนใน6 รัฐที่เพิ่งถูกตีแตกไปนั้น ล้วนมองชาวฉินว่าเป็นผู้รุกรานที่ป่าเถื่อน และมีความเครียดแค้นฝังลึกอยู่ในสายเลือด พวกเขาถูกบังคับให้คุกเข่าเพราะคมดาบ ไม่ใช่เพราะความศรัทธา จินซีฮ่องเต้ประทับอยู่บนบัลลังก์มังกร ทอดพระเนตรลงมายังเหล่าขุนนาง พระองค์รู้ดีว่า หากปล่อยให้ผู้คนยังมีความผูกพันกับรัฐเดิมของตนเอง สักวันหนึ่ง เมื่อกองทัพฉินเผลอ หรือเมื่อพระองค์สวรรคต แผ่นดินนี้จะต้องแตกเป็นสิ่งเสี่ยง และกลับไปสู่ยุคสงครามอีกครั้งอย่างแน่นอน วาระเร่งด่วนที่สุดในการประชุมขุนนางครั้งแรกแห่งจักรวรรดิฉิน จึงไม่ใช่การแจกจ่ายบำเหน็จรางวัล แต่คือการถกเถียงกันในประเด็นที่ว่า เราจะปกครองแผ่นดินอันกว้างใหญ่นี้อย่างไร อัครมหาเสนาบดีหวังหวาน ผู้เปรียบเสมือนหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์นิยม ก้าวออกมาเสนอแนวทางแรกด้วยความมั่นใจ ทูลฝ่าบาท หวังหวานประสานมือคารวะ แผ่นดินของเรารวมกันแล้วก็จริง แต่ดินแดนอย่างรัฐฉี รัฐเยียน และรัฐฉู่นั้น อยู่ห่างไกลจากเสียนหยางมากนัก การสื่อสารและการส่งกองทัพไปปราบปรามหากเกิดกบฏย่อมล่าช้า ข้าพระองค์ขอเสนอให้เราใช้ระบบเฟิงเจี้ยน หรือระบบศักดินาตามแบบราชวงศ์โจวในอดีต นั่นคือการแต่งตั้งองค์ชายและเชื้อพระวงศ์ของฝาบาทส่งไปเป็นอ๋องปกครองดินแดนเหล่านั้น เพื่อเป็นเกราะกำบังและตัวแทนของราชสำนักกลางพะยะค่ะ ข้อเสนอของหวังหวานฟังดูมีเหตุผลและเป็นเซฟโซนที่สุดในยุคนั้นครับ เพราะมันคือระบบที่คนจีนคุ้นเคยมานานนับพันปี เป็นการกระจายอำนาจให้เครือญาติไปช่วยกันดูแลกิจการสาขา แต่ทว่าทันทีที่หวังหวานพูดจบ บุรุษผู้มีใบหน้าเยือกเย็นและดวงตาคมกริบดุจเหยี่ยวก็ก้าวพรวดออกมาขัดจังหวะทันที เขาคือหลี่ซือยอดกุนซือฝ่ายนิติรัฐหรือฟ้าเจียผู้เชื่อมั่นในอำนาจเบ็ดเสร็จและกฎหมายที่เด็ดขาดเหลวไหลสิ้นดีเสียงของหลี่ซือตวาดลั่นท้องพระโรงทำเอาขุนนางหลายคนสะดุ้งท่านหวังหวานท่านกำลังจะนำพาแผ่นดินต้าฉินกลับไปสู่หลุมศพเดิมที่ราชวงศ์โจวเคยขุดเอาไว้หลี่ซือหันไปกราบทูลจินซีฮ่องเต้ด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและทรงพลังฝาบาททรงลองย้อนรำลึกดูเถิดพะยะค่ะในอดีตปฐมกษัตริย์ราชวงศ์โจวก็แต่งตั้งเครือญาติให้ไปเป็นอ๋องปกครองหัวเมืองต่างๆเช่นนี้แหละในช่วงแรกพวกเขาก็ยังเป็นสายเลือดเดียวกันแต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายสิบปีหลายชั่วอายุคนความผูกพันทางสายเลือดก็เจือจางลงพวกเขากลายเป็นคนแปลกหน้าที่มีกองทัพและดินแดนเป็นของตนเองสุดท้ายก็ลุกขึ้นมาเข็นฆ่ากันเองเพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่จนเกิดเป็นยุคชุนชิวและจ้านกัวที่แผ่นดินนองเลือดมาถึง500 ปีท่านผู้ฟังครับนี่คือการชี้ให้เห็นถึงเพนพอยต์หรือจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดของระบบแฟรนไชส์แบบเครือญาติครับเมื่อสาขามีอำนาจมากเกินไปและไม่ขึ้นตรงต่อบริษัทแม่ในที่สุดสาขาก็จะตั้งตัวเป็นศัตรูกับบริษัทแม่เสียเองหากฝาบาทแต่งตั้งองค์ชายให้ไปเป็นอ๋องลีซือกล่าวสรุปนั่นเท่ากับฝาบาทกำลังเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งสงครามขึ้นมาใหม่ด้วยพระหัตถ์ของฝาบาทเองแผ่นดินที่ฝาบาททรงอุตส่าห์รวบรวมมาด้วยเลือดเนื้อของทหารนับแสนจะต้องกลับไปลุกเป็นไฟอีกครั้งอย่างแน่นอนพะยะค่ะจินซีฮ่องเต้ซึ่งนั่งนิ่งฟังการโต้เถียงมาตลอดในตาของพระองค์เบิกกว้างขึ้นเล็กน้อยคำพูดของหลี่ซือแทงทะลุเข้าไปในพระทัยอย่างจังเจ้าแผ่นดินผู้ผ่านการถูกทรยศมาทั้งชีวิตไม่มีทางยอมให้มีการแบ่งปันอำนาจทางการทหารและการปกครองให้ใครหน้าไหนอีกต่อไปแม้แต่ลูกในไส้ของพระองค์เองก็ตามพระองค์ลุกขึ้นยืนกวาดสายตามองขุนนางทั้งปวงก่อนจะประกาศราชองค์การที่จะพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์การปกครองของจีนไปตลอดกาลหลี่ซือกล่าวได้ถูกต้องที่สุดพระสุรเสียงของจินซีฮ่องเต้กังวานก้องความทุกข์ยากของแผ่นดินตลอด500 ปีเกิดขึ้นเพราะมีคำว่าอ๋องและรัฐข้าจะไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยข้าขอยกเลิกระบบศักดินาทั้งหมดนับแต่นี้ไปแผ่นดินต้าฉินจะใช้ระบบจุ้นเซียนระบบเขตและอำเภอแต่เพียงผู้เดียว
ท่านผู้ฟังครับระบบจิ้นเซียนหรือการแบ่งการปกครองเป็นเขตและอำเภอที่หลี่ซือเสนอนี้คือการรวมศูนย์อำนาจ centralization อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดครับจินซีฮ่องเต้สั่งให้แบ่งแผ่นดินจีนออกเป็น36จิ้นหรือเขตและในแต่ละเขตก็แบ่งย่อยเป็นอำเภอโดยตำแหน่งผู้ว่าการเขตและนายอำเภอทั้งหมดจะต้องถูกแต่งตั้งและส่งตรงมาจากเมืองหลวงเสียนหยางเท่านั้นผู้ว่าการเหล่านี้กินเงินเดือนจากรัฐบาลกลางไม่มีสิทธิ์ครอบครองที่ดินเป็นของตนเองไม่มีสิทธิ์สร้างกองทัพส่วนตัวและที่สำคัญที่สุดคือห้ามสืบทอดตำแหน่งทางสายเลือดโดยเด็ดขาดเมื่อทำผิดหรือหมดวาระก็ถูกเรียกตัวกลับหรือประหารชีวิตได้ทันทีนี่คือการถอนรากถอนโคนอำนาจของขุนศึกท้องถิ่นจนหมดสิ้นและเพื่อให้การปฏิวัติโครงสร้างนี้ฝังลึกลงไปในจิตวิญญาณของผู้คนจินซีฮ่องเต้ได้ออกคำสั่งที่โหดร้ายและกระเทือนจิตใจชาวแผ่นดินที่สุดนั่นคือการลบชื่อและล้างธรรมเนียมนับแต่วินาทีนี้ราชองค์การถูกประกาศไปทั่วทุกหัวระแหงคำว่ารัฐเจ้ารัฐเว่ยรัฐหารรัฐชูรัฐเยียนและรัฐฉีให้ลบออกจากพจนานุกรมและหน้าประวัติศาสตร์ห้ามผู้ใดเอ่ยถึงห้ามผู้ใดใช้เรียกขานหากผู้ใดบังอาจอ้างตนว่าเป็นชาวชูหรือชาวเจ้าโทษของมันคือตัดหัวเสียบประจานพวกเจ้าทุกคนมีเพียงอัตลักษณ์เดียวเท่านั้นนั่นคือราษฎรแห่งต้าฉินท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงความรู้สึกของประชาชนที่เคยมีประวัติศาสตร์ของรัฐตนเองมาหลายร้อยปีดูสิครับจู่ๆชื่อแผ่นดินเกิดของตนก็กลายเป็นคำต้องห้ามธงประจำชาติที่เคยเคารพรักถูกฉีกทำลายและเผาทิ้งเพลงพื้นบ้านและธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมถูกสั่งห้ามปฏิบัติมันคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทางวัฒนธรรมที่สร้างความเจ็บปวดและสับสนอย่างแสนสาหัสให้แก่ชาวเมืองทั้ง6รัฐแต่จินซีฮ่องเต้ยังไม่หยุดเพียงเท่านั้นพระองค์รู้ดีว่าคนที่ถูกแย่งชิงความทรงจำย่อมเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความโกรธแค้นนั้นอาจแปรเปลี่ยนเป็นการลุกฮือขึ้นจับอาวุธได้ทุกเมื่อเพื่อป้องกันการกบฏอย่างเด็ดขาดจินซีฮ่องเต้จึงออกกฎหมายริบอาวุธทั่วแผ่นดินทหารฉินถูกส่งไปตามหมู่บ้านและเมืองต่างๆในอดีต6รัฐบุกค้นทุกครัวเรือนริบเอาดาบหอกง้าวเกาทันหรือแม้แต่ของมีคมที่ทำจากเหล็กกล้าทั้งหมดกว่าต้อนบรรทุกใส่เกวียนนับหมื่นเล่มนำกลับมายังเมืองหลวงเสียนหยางอาวุธนับล้านชิ้นที่เคยใช้เข็นฆ่ากันในยุคจ้านกัวถูกโยนลงไปในเตาหลอมเหล็กขนาดยักษ์เสียงโลหะกระทบกันประสานกับเสียงเปลวเพลิงที่ลุกโชนอาวุธที่เปื้อนเลือดเหล่านั้นถูกหลอมละลายและนำไปหล่อเป็นรูปปั้นมนุษย์ทองแดงขนาดยักษ์12ตัวนำไปตั้งตระหง่านอยู่หน้าพระราชวังอาฝางกงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ข่มขวัญผู้คนว่าบัดนี้อาวุธทั้งหมดในโลกล่าได้มาสยบอยู่แทบเท้าของจักรพรรดิแล้วประชาชนมือเปล่าย่อมไม่มีทางลุกขึ้นสู้กับทหารเกราะเหล็กของรัฐฉินได้อย่างแน่นอนเท่านั้นยังไม่พอครับท่านผู้ฟังสุดยอดกลยุทธ์ Golden Handcuffs กุญแจมือทองคำหรือการกักบริเวณแบบไฮโซที่พระองค์เคยเรียนรู้มาจากยอดแม่ทัพหวังเจี้ยนก็ถูกนำมาใช้อย่างเต็มรูปแบบในระดับมหาภาคจินซีฮ่องเต้ออกราชองค์การสั่งอพยพข้าบดีและตระกูลขุนนางเก่าจาก6รัฐเดิมจำนวนถึง 120,000 ครอบครัวให้ทิ้งคฤหาสน์ทิ้งที่ดินทิ้งรากเหง้าของตนเองแล้วอพยพเดินเท้ามาสร้างบ้านเรือนและตั้งรกรากอยู่ในเมืองหลวงเสียนหยางภาพของขบวนอพยพอันยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตาเสียงร้องไห้คร่ำครวญของเศรษฐีและอดีตขุนนางผู้สูงศักดิ์ที่ต้องทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนช่างเป็นภาพที่น่าเวทนายิ่งนักแต่ในสายตาของจินซีฮ่องเต้นี่คือการบริหารจัดการความเสี่ยงที่ชาญฉลาดที่สุดการดึงเอาชนชั้นนำผู้มีอิทธิพลและเศรษฐีของ6รัฐมาไว้ใต้จมูกที่เมืองหลวงก็เท่ากับการตัดหัวใจของการก่อกบฏทิ้งหากมีใครในท้องถิ่นคิดจะแข่งเมืองพวกเขาก็จะไม่มีทั้งเงินทุนและไม่มีผู้นำที่มีบารมีมาสั่งการอีกต่อไปส่วนพวกเศรษฐีที่อยู่ในเมืองหลวงหากทำตัวน่าสงสัยเพียงนิดเดียวก็สามารถส่งทหารไปประหาร7ชั่วโคตรได้ภายในเวลาไม่ถึงก้านทูบ
นี่คือโฉมหน้าของการสถาปนาระเบียบเหล็กของปฐมจักรพรรดิครับท่านผู้ฟังการรวมแผ่นดินของพระองค์ไม่ได้รวมด้วยความรักแต่รวมด้วยการบดขยี้ความแตกต่างให้ราบเป็นหน้ากลองรีดเค้นอิสรภาพและผูกมัดทุกคนไว้ด้วยโซ่ตรวนแห่งกฎหมายนิติรัฐแต่ทว่าการปกครองด้วยความกลัวการริบอาวุธและการลบชื่อแคว้นนั้นเป็นเพียงการควบคุมทางกายภาพเท่านั้นครับจินซีฮ่องเต้ตระหนักดีว่าตราบใดที่ผู้คนยังคิดไม่เหมือนกันยังสื่อสารกันด้วยภาษาที่แตกต่างและยังใช้มาตรวัดที่ขัดแย้งแผ่นดินนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นเนื้อเดียวกันอย่างแท้จริงในพาร์ทต่อไปเราจะมาเจาะลึกถึงอภิมหาโปรเจกต์ของการจัดระเบียบความคิดและมาตรฐานที่สะเทือนโลกที่สุดนั่นคือการกำหนดมาตราวัดการบังคับใช้ภาษาเดียวและการสร้างถนนที่ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและกองกระดูกของประชาชนนับล้านความยิ่งใหญ่ที่ตามมาด้วยความอำมหิตนี้จะดุเดือดเพียงใดท่านผู้ฟังครับลองหลับตาและจินตนาการถึงบรรยากาศในตลาดสดแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของอดีตรัฐฉูหลังจากที่จินซีฮ่องเต้ประกาศรวมแผ่นดินได้ไม่นานพ่อค้าชาวฉูคนหนึ่งกำลังเปิดร้านขายข้าวสารทันใดนั้นขุนนางเก็บภาษีจากราชสำนักฉินในชุดสีดำทะมึนก็เดินเข้ามาพร้อมกับทหารองครักษ์ที่ถือหอกคมกริบขุนนางฉินกางม้วนไม้ไผ่ที่เขียนด้วยอักษรต้าจ้วนของรัฐฉินและประกาศเก็บภาษีเป็นข้าวสารจำนวน10 โตพ่อค้าชาวฉูอ่านประกาศนั้นไม่ออกเพราะอักษรของรัฐฉูกับรัฐฉินเขียนต่างกันราวกับคนละภาษาเมื่อเขาพยายามตวงข้าวสารด้วยถ้วยตวงไม้แบบดั้งเดิมของชาวใต้ขุนนางฉินก็ตวาดลั่นและเตะถ้วยตวงนั้นทิ้งเพราะขนาดถ้วยตวงของรัฐฉูมันใหญ่กว่ามาตรฐานของรัฐฉินพ่อค้าชาวฉูพยายามจะติดสินบนด้วยเงินตราที่หล่อเป็นรูปมีดของรัฐฉีและรูปจอบของรัฐเจ้าแต่ขุนนางฉินก็ปัดทิ้งอย่างไม่ใยดีเพราะรัฐฉินรับแต่เงินตราทรงกลมมีรูสี่เหลี่ยมตรงกลางเท่านั้นความโกลาหลเล็กๆในตลาดแห่งนี้คือภาพสะท้อนของวิกฤตการณ์ระดับชาติที่กำลังลุกลามไปทั่วแผ่นดินต้าฉินครับในโลกของการบริหารองค์กรสมัยใหม่เมื่อบริษัทมหาชนยักษ์ใหญ่เข้าควบรวมกิจการบริษัทคู่แข่งได้สำเร็จปัญหาที่ปวดหัวที่สุดของ CEO ไม่ใช่เรื่องเงินทุนครับแต่เป็นเรื่องของการทำ post merger integration หรือการบูรณาการระบบหลังการควบรวมลองคิดดูสิครับหากท่านซื้อกิจการมา6 บริษัทแล้วพบว่าทั้ง6 บริษัทใช้โปรแกรมบัญชีคนละตัวมีโครงสร้างเงินเดือนคนละแบบใช้สกุลเงินคนละสกุลและพนักงานพูดกันคนละภาษาท่านจะสามารถบริหารงานและตรวจสอบผลกำไรได้อย่างไรจินซีฮ่องเต้ทรงเผชิญกับปัญหานี้ในสเกลที่ใหญ่กว่าเป็นล้านเท่าแผ่นดินจีนในยุคจ้านกั๋วนั้นแตกแยกมานานกว่า500 ปีแต่ละรัฐมีวิวัฒนาการทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจที่เป็นเอกเทศอย่างสิ้นเชิงมีภาษาเขียนที่แตกต่างกันถึง7 รูปแบบมีระบบเงินตราที่หลากหลายมีมาตราวัดความยาวชั่งน้ำหนักและตวงปริมาตรที่สับสนวุ่นวายไปหมดข้าว1 ชั่งของรัฐเว่ยอาจจะหนักไม่เท่ากับข้าว1 ชั่งของรัฐเยียนหากปล่อยให้ความเหลื่อมล้ำทางมาตรฐานนี้ดำรงอยู่ต่อไปการรวมศูนย์อำนาจที่จินซีฮ่องเต้และหลี่ซือยอดกุนซือคู่พระไทยวาดฝันไว้ย่อมไม่มีทางเกิดขึ้นจริงกองทัพฉินจะไม่สามารถคำนวณเสบียงอาหารได้อย่างแม่นยำราชสำนักจะไม่สามารถเก็บภาษีได้อย่างเป็นธรรมและที่สำคัญความแตกต่างเหล่านี้คือกำแพงที่มองไม่เห็นที่ยังคงแบ่งแยกจิตใจของผู้คนให้รู้สึกว่าพวกเขาไม่ใช่คนชาติเดียวกันณท้องพระโรงมหานครเสียนหยางจินซีฮ่องเต้ประทับอยู่บนบัลลังก์ทอดพระเนตรรายงานความวุ่นวายจากหัวเมืองต่างๆพระองค์แย้มพระสวนอย่างเยือกเย็นก่อนจะออกราชองค์การที่เป็นดั่งพายุบุกหงาพัดกวาดทำลายรากเหง้าของทุกรัฐให้ราบเป็นหน้ากลองในเมื่อความแตกต่างคือรากฐานของความขัดแย้งพระสุรเสียงของปฐมจักรพรรดิกังวานก้องเช่นนั้นข้าก็จะบดขยี้ความแตกต่างนั้นทิ้งเสียแผ่นดินต้าฉินภายใต้แผ่นฟ้าเดียวกันต้องมีเพียง1 มาตรฐานเท่านั้น
นี่คือจุดเริ่มต้นของอภิมหาโปรเจกต์แห่งการสถาปนาระเบียบเหล็กที่สร้างความตื่นตะลึงไปทั่วโลกยุคโบราณครับประการแรกคือการปฏิวัติระบบเศรษฐกิจจินซี่ฮ่องเต้สั่งยกเลิกเงินตราทุกสกุลใน6 รัฐเดิมไม่ว่าจะเป็นเงินมีดเงินจอบหรือเปลือกหอยทรงบังคับให้ทั้งแผ่นดินใช้เงินตราสกุลเดียวเท่านั้นคือเหรียญทองแดงรูปทรงกลมเจาะรูสี่เหลี่ยมตรงกลางที่เรียกว่าเหรียญปั้นเหลี่ยงหรือเหรียญครึ่งตำลึงทรงกลมแทนสัญลักษณ์ของสวรรค์รูสี่เหลี่ยมแทนสัญลักษณ์ของผืนดินนัยยะแอบแฝงคือฟ้าดินทั้งหมดล้วนถูกรวมไว้ในกำมือของจักรพรรดิพร้อมกันนั้นพระองค์ทรงให้ประดิษฐ์เครื่องชั่งน้ำหนักถ้วยตวงปริมาตรและไม้บรรทัดวัดความยาวที่ทำจากทองแดงหล่อด้วยตราประทับของราชสำนักแจกจ่ายไปทั่วทุกอำเภอใครที่ฝ่าฝืนใช้มาตราวัดแบบเก่าหรือแอบดัดแปลงตาช่างโทษของมันคือการถูกส่งตัวไปเป็นทาสใช้แรงงานจนตายนี่คือการบีบบังคับให้ราษฎรนับ10 ล้านคนต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตและการทำมาหากินใหม่ทั้งหมดภายใต้กติกาของผู้ชนะแต่ความเจ็บปวดจากการเปลี่ยนตาช่างและเงินตรายังเทียบไม่ได้เลยครับกับก้าวที่2ของจินซีฮ่องเต้นั่นคือการล้างสมองและควบคุมจิตวิญญาณผ่านสิ่งที่เรียกว่าตัวอักษรท่านผู้ฟังครับภาษาเขียนไม่ใช่แค่เครื่องมือในการสื่อสารแต่มันคือ DNA ของชนชาติมันคือสิ่งที่บันทึกประวัติศาสตร์บันทึกปรัชญาบันทึกความทรงจำและบทกวีของบรรพชนลีซือรู้ดีว่าตราบใดที่ชาวฉู่ยังอ่านบันทึกประวัติศาสตร์ความยิ่งใหญ่ของรัฐฉู่ได้ตราบใดที่ชาวเจ้ายังส่งจดหมายหากันด้วยอักษรของรัฐเจ้าพวกเขาก็ยังคงเพาะเลี้ยงความหวังที่จะกู้ชาติเอาไว้ในใจลีซือจึงถวายคำแนะนำที่โหดร้ายและแยบยลที่สุดทูลฝ่าบาทหากเราต้องการให้พวกมันลืมรากเหง้าเราต้องตัดลิ้นและควักลูกตาของอดีตทิ้งเสียข้าพระองค์ขอเสนอให้ยกเลิกอักษรทั้ง6 รูปแบบทิ้งทั้งหมดและบังคับให้คนทั้งแผ่นดินใช้ตัวอักษรมาตรฐานใหม่ที่เราคิดค้นขึ้นนั่นคืออักษรเสี่ยวจ้วนอักษรซินเล็กแต่เพียงผู้เดียวพะยะค่ะราชองค์การชูถงเหวินหรืออักษรร่วมรูปแบบถูกประกาศกล้าวบัณฑิตและปัญญาชนทั่วแผ่นดินต่างร่ำไห้ราวกับสายเลือดจะขาดใจพวกเขาถูกบังคับให้ทิ้งผู้กันและวิธีเขียนที่สืบทอดกันมานับ100 ปีตำราเรียนกวีนิพนธ์และบันทึกประจำตระกูลที่ถูกเขียนด้วยอักษรเก่ากลายเป็นเศษขยะที่ผิดกฎหมายใครที่ดื้อดึงเขียนอักษรเดิมจะถูกลงโทษอย่างหนักในทางจิตวิทยานี่คือการลบล้างอัตลักษณ์ที่ทรงพลังที่สุดครับคนรุ่นเก่าอาจจะยังจำความเจ็บปวดนี้ได้แต่ลองนึกถึงเด็กเจเนอเรชันใหม่ที่เกิดมาในยุคต้าฉินสิครับพวกเขาจะเรียนรู้อ่านเขียนด้วยอักษรเสี่ยวจ้วนเท่านั้นพวกเขาจะอ่านประวัติศาสตร์ของรัฐฉู่หรือรัฐเจ้าไม่ออกอีกต่อไปความทรงจำของแผ่นดินจะถูกรีเซ็ตและเขียนขึ้นใหม่โดยผู้ชนะแต่เพียงฝ่ายเดียวและประการที่3ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อกองเลือดและซากศพของราษฎรมากที่สุดนั่นคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเชื่อมต่อจักรวรรดิหรือที่รู้จักกันในนามนโยบายเชอตงกุยหรือรถล้อร่วมศูนย์และการสร้างฉือเต้าหรือทางหลวงจักรพรรดิท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงถนนในยุคโบราณดูสิครับมันไม่ใช่ถนนลาดยางมาตอยเรียบๆแต่เป็นถนนดินที่เกิดจากการที่รถม้าวิ่งทับไปทับมาจนเกิดเป็นร่องล้อลึกลงไปในดินรถม้าในยุคจ้านกัวนั้นแต่ละรัฐสร้างแกนล้อกว้างไม่เท่ากันถ้ารถม้าของรัฐฉินวิ่งเข้าไปในถนนของรัฐอื่นล้อก็จะไม่หลงร่องทำให้รถวิ่งช้าติดลมหรือแกนล้อหักพังได้ง่ายๆซึ่งนี่คืออุปสรรคชิ้นใหญ่ที่สุดในการเคลื่อนทัพและส่งกำลังบำรุงของกองทัพฉินจินซีฮ่องเต้จึงมีราชองค์การบังคับให้รถม้าและเกวียนทุกคันในแผ่นดินต้องสร้างแกนล้อให้มีความกว้างเท่ากันทั้งหมดคือ6 ฉื่อประมาณ2 เมตรเพื่อให้ล้อรถทุกคันสามารถวิ่งลงร่องถนนเดียวกันได้ทั่วประเทศและเพื่อรองรับรถม้ามาตรฐานนี้พระองค์ทรงสั่งให้เกณฑ์แรงงานชายชะกันนับล้านคน
ทิ้งจอบทิ้งเสียมทิ้งลูกเมียไว้ที่บ้านเกิดเพื่อมาสร้างเครือข่ายทางหลวงจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาทางหลวงเหล่านี้กว้างถึง59ปลูกต้นสนขนาบสองข้างทางตรงดิ่งทะลวงผ่านภูเขาถมราบหุบเหวตัดข้ามแม่น้ำเชื่อมต่อจากนครเสียนหยางแผ่ขยายออกไปทุกทิศทางราวกับใยแมงมุมขนาดยักษ์ในหน้าประวัติศาสตร์การสร้างถนนดูเหมือนจะเป็นการพัฒนาเพื่อความเจริญแต่ในความเป็นจริงของยุคนั้นมันคือนรกบนดินของแรงงานทาสครับทหารฉินใช้แส้หนังเคี่ยนตีราษฎรที่ถูกเกณฑ์มาให้แบกหินและทุบดินตั้งแต่เช้าจรดค่ำท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บและแสงแดดที่แผดเผาขาดเสบียงอาหารขาดหยูกยาใครที่ล้มป่วยหรือหมดแรงก็จะถูกทิ้งให้ตายอยู่ริมทางศพแล้วศพเล่าถูกฝังกลบไปพร้อมกับเศษหินและโคลนตมกลายเป็นฐานรากของถนนสายเลือดที่จักรพรรดิจะใช้เสด็จประพาสและเป้าหมายที่แท้จริงของเครือข่ายถนนเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อให้พ่อค้าเดินทางสะดวกหรอกครับแต่มันคือเส้นทางลำเลียงกองทัพม้าเหล็กของต้าฉินต่างหากด้วยทางหลวงที่ตรงดิ่งและเรียบเนียนหากเกิดกบฏขึ้นที่ชายแดนกองทัพฉินจากเมืองหลวงสามารถเคลื่อนพลไปปราบปรามได้อย่างรวดเร็วดุจสายฟ้าแลบมันคือระบบโลจิสติกทางการทหารที่สมบูรณ์แบบที่สุดในยุคโบราณที่ทำให้จินซีฮ่องเต้สามารถกำราบแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไว้ใต้ฝ่าพระบาทได้อย่างเบ็ดเสร็จมาตราวัดเงินตราตัวอักษรและรอยล้อรถจินซีฮ่องเต้ได้ใช้4เสาหลักนี้บีบรัดคอหอยของราษฎรทั้งแผ่นดินให้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันภายใต้ระเบียบเหล็กร่างกายของพวกเขาถูกควบคุมด้วยถนนและกองทัพทรัพย์สินของพวกเขาถูกควบคุมด้วยมาตราวัดและเงินตราและจิตวิญญาณของพวกเขาถูกจองจำด้วยตัวอักษรของรัฐฉินจักรวรรดิฉินในเวลานี้เปรียบเสมือนเครื่องจักรกลขนาดยักษ์ที่ส่งพลังและทำงานประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบไร้ซึ่งรอยต่อไร้ซึ่งช่องโหว่นี่แหละครับท่านผู้ฟังคือเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมอิงเจิ้งถึงไม่คู่ควรกับคำว่ากษัตริย์ธรรมดาอีกต่อไปแต่คู่ควรกับคำว่าฮ่องเต้เพราะพระองค์ไม่ได้เป็นแค่นักรบที่เอาชนะศึกสงครามแต่พระองค์คือสถาปนิกผู้สร้างระบบที่กล้ารื้อถอนกำแพงทางวัฒนธรรมที่แบ่งแยกผู้คนมานานกว่า500ปีพระองค์กำลังเขียนรหัสพันธุกรรมใหม่ให้กับโลกทั้งใบเปลี่ยนแว่นแคว้นที่แตกแยกให้กลายเป็นจักรวาลเดียวที่มีพระองค์เป็นผู้ตั้งกติกาแต่ทว่าพลังงานที่ใช้ขับเคลื่อนเครื่องจักรกลนี้กลับสูบฉีดมาจากเลือดหยาดเหงื่อและน้ำตาของมนุษย์นับล้านชีวิตที่ถูกกดขี่จนแทบไม่เหลือความเป็นคนความยิ่งใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นบนซากศพและความหวาดกลัวย่อมเป็นความยิ่งใหญ่ที่เปราะบางที่สุดเสมอการรวบรวมแผ่นดินที่รวดเร็วและรุนแรงเกินไปนี้กำลังสะสมแรงดันมหาศาลอยู่ใต้พรมแดนของจักรวรรดิในพาร์ทต่อไปเราจะมาสำรวจกันว่าราคาที่แท้จริงของการก้าวข้ามจากยุคชุนชิวจ้านกัวสู่การเป็นแผ่นดินหนึ่งเดียวนั้นมันแพงลิ่วและน่าสะพรึงกลัวเพียงใดโปรดรอติดตามครับท่านผู้ฟังท่านผู้ฟังครับเมื่อเรายืนอยู่บนยอดเขาแห่งความสำเร็จและมองลงไปยังเบื้องล่างสิ่งที่เราเห็นมักจะเป็นเพียงภาพความงดงามของชัยชนะที่ถูกจารึกไว้ด้วยตัวอักษรสีทองแต่หากเราลองเดินลงจากยอดเขาและใช้มือขุดคุ้ยลงไปในผืนดินที่รองรับความยิ่งใหญ่นั้นเราจะได้กลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งและได้สัมผัสกับเศษซากกระดูกของผู้คนนับไม่ถ้วนที่ถูกบดขยี้เพื่อเป็นรากฐานให้กับคำว่ามหาจักรวรรดิประวัติศาสตร์มักจะเชิดชูจินซีฮ่องเต้ในฐานะมหาบุรุษผู้ยุติสงครามที่ยืดเยื้อยาวนานกว่า500ปีแต่ทว่าในโลกของความเป็นจริงไม่มีสันติภาพใดที่ได้มาฟรีๆและราคาที่แผ่นดินจงหยวนต้องจ่ายเพื่อแลกกับการรวมชาตินั้นมันแพงลิ่วและโหดร้ายเกินกว่าที่สติปัญญาของมนุษย์ยุคปัจจุบันจะจินตนาการถึงได้ครับลองย้อนกลับไปดูเส้นทางที่พวกเราเพิ่งเดินผ่านมาด้วยกันสิครับยุคชุนชิวและจ้านกัว
ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาในหน้าประวัติศาสตร์แต่มันคือวิวัฒนาการของความโหดร้ายที่ค่อยๆไต่ระดับขึ้นอย่างช้าๆในยุคชุนชิวฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงเมื่อหลายร้อยปีก่อนหน้านั้นแผ่นดินจีนแตกออกเป็นรัฐเล็กรัฐน้อยนับร้อยรัฐการทำศึกสงครามในยุคนั้นเปรียบเสมือนการประลองกำลังของเหล่าชนชั้นสูงทหารที่ออกรบคือลูกหลานขุนนางที่นั่งอยู่บนรถม้าศึกการสู้รบมีกฎกติกาและมารยาทที่เคร่งครัดราวกับการแข่งขันกีฬาหากศัตรูยังจัดกระบวนทัพไม่เสร็จห้ามบุกโจมตีหากศัตรูบาดเจ็บหรือมีผมงอกต้องละเว้นชีวิตสงครามในยุคชุนชิวจึงจบลงอย่างรวดเร็วสูญเสียไพร่พลเพียงหลักร้อยหรือหลักพันและเป้าหมายไม่ใช่การทำลายล้างชาติศัตรูแต่เป็นเพียงการบังคับให้ศัตรูยอมรับในอำนาจบารมีความเป็นป้าหรือเจ้าธิราชเท่านั้นแต่เมื่อกงล้อแห่งเวลาหมุนเข้าสู่ยุคจ้านกัวอันเป็นยุครณรัฐหรือยุคสงครามระหว่างรัฐกติกาของผู้ดีเหล่านั้นถูกฉีกทิ้งและเผาทำลายจนไม่เหลือซากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการหลอมเหล็กทำให้สามารถผลิตอาวุธได้คราวละมากๆการทำสงครามเปลี่ยนจากการใช้รถม้าของขุนนางมาเป็นการใช้คลื่นมนุษย์ของกองทหารราบซึ่งก็คือชาวนาชาวไร่ที่ถูกเกณฑ์มาจับหอกจับดาบสงครามไม่ใช่การประลองเพื่อหาผู้ชนะอีกต่อไปแต่มันคือเกมแห่งการทำลายล้างที่มีเป้าหมายเดียวคือการลบชื่อรัฐคู่แข่งออกจากแผนที่โลกท่านผู้ฟังลองหลับตาและนึกถึงสมรภูมิฉางผิงที่ซึ่งไปฉี่ยอดแม่ทัพแห่งรัฐฉินสั่งฝังทั้งเป็นทหารรัฐเจ้าที่ยอมจำนนถึง 400,000 นายเสียงร้องโหยหวนของชายชะกัน 400,000 คนที่ถูกฝังกลบอยู่ใต้ผืนดินดังก้องกังวานข้ามยุคสมัยมันคือการสังหารหมู่ที่ทำให้แคว้นเจ้าแทบจะสิ้นไร้ชายชะกันไปทั้งแคว้นหญิงม่ายและเด็กกำพร้าต้องร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือดลองนึกถึงตอนที่หวังเปิ่นนำทัพฉินพังทลายเขื่อนกั้นแม่น้ำฮวงโหปล่อยให้มวลน้ำมหาศาลไหลทะลักเข้าท่วมเมืองต้าเหลียงเมืองหลวงของรัฐเว่ยประชาชนนับแสนคนทั้งคนแก่สตรีและเด็กทารกต้องจมน้ำตายอย่างน่าอนาถซากศพลอยเกลื่อนกลาดส่งกลิ่นเหม็นเน่าไปทั่วทั้งเมืองลองนึกถึงทัพม้าเหล็ก600,000 นายของหวังเจี้ยนที่บดขยี้แผ่นดินรัฐฉู่ทางตอนใต้เปลี่ยนป่าดงดิบและหุบเขาให้กลายเป็นนรกบนดินเลือดของทหารฉู่ไหลย้อมแม่น้ำแยงสีเกียงจนกลายเป็นสีแดงฉานนี่แหละครับคือราคาในสกุลเงินที่เรียกว่าชีวิตมนุษย์นักประวัติศาสตร์ประเมินกันว่าตลอดช่วงเวลาของยุคจ้านกัวมีผู้เสียชีวิตจากไฟสงครามความอดอยากและโรคระบาดที่ตามมาหลังสงครามรวมกันนับล้านชีวิตมันคือการสูญเสียทรัพยากรมนุษย์ที่ร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกยุคโบราณหมู่บ้านหลายแห่งถูกทิ้งร้างทุ่งนาที่เคยเขียวขจีเต็มไปด้วยวัชพืชและเศษกระดูกสีขาวโพลนที่โผล่พ้นดินขึ้นมาและราคาที่ต้องจ่ายไม่ได้มีแค่ชีวิตและเลือดเนื้อเท่านั้นครับแต่มันรวมถึงการสูญเสียจิตวิญญาณและความหลากหลายของผู้คนด้วยในยุคจ้านกัวความแตกแยกทางการเมืองได้ก่อให้เกิดยุคทองของปรัชญาและความคิดที่เรียกกันว่ายุคร้อยสำนักประชันปัญญาชนจากทั่วสารทิศเดินทางไปตามรัฐต่างๆเพื่อเสนอแนวคิดในการปกครองและการใช้ชีวิตเรามีสำนักขงจื้อที่สอนเรื่องคุณธรรมและจารีตมีสำนักเต๋าที่สอนเรื่องการปล่อยวางและกลมกลืนกับธรรมชาติมีสำนักม่อจื้อที่สอนเรื่องความรักสากลและการต่อต้านสงครามรัฐฉู่ทางใต้มีชื่อเสียงในเรื่องของบทกวีที่อ่อนช้อยโรแมนติกและเต็มไปด้วยจินตนาการเหนือจริงรัฐฉีทางตะวันออกเป็นศูนย์กลางของนักปราชญ์และเสรีภาพทางวิชาการรัฐเจ้าและรัฐเยียนทางเหนือเต็มไปด้วยจิตวิญญาณของนักรบที่ห้าวหาญและรักอิสระแต่เมื่อจินซีฮ่องเต้รวมแผ่นดินได้สำเร็จภายใต้ร่มธงของแนวคิดนิติรัฐหรือฟ้าเจียซึ่งมองมนุษย์เป็นเพียงชิ้นส่วนของฟันเฟืองในเครื่องจักรกลของรัฐความสวยงามและความหลากหลายเหล่านั้นก็ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงทันทีในระเบียบโลกใหม่ของต้าฉินไม่มีพื้นที่ให้กับบทกวีโรแมนติกไม่มีพื้นที่ให้กับการถกเถียงทางปรัชญา
รัฐฉินต้องการเพียงมนุษย์สองประเภทเท่านั้นคือชาวนาที่ก้มหน้าปลูกข้าวส่งเสบียงให้คลังหลวงและทหารที่จับหอกไปเข็นฆ่าศัตรูใครก็ตามที่ใช้ความคิดนอกกรอบหรือตั้งคำถามกับอำนาจรัฐจะถูกตราหน้าว่าเป็นพวกปลุกปั่นและต้องถูกกำจัดนี่คือการสังหารหมู่ทางภูมิปัญญาที่ทำให้แผ่นดินจีนต้องสูญเสียสีสันและจินตนาการอันล้ำค่าไปอย่างน่าเสียดายหากเรามองในมุมของการเมืององค์กรการกระทำของจินซีฮ่องเต้ก็เหมือนกับบริษัทคู่แข่งที่โหดเหี้ยมที่สุดเมื่อทำการเทคโอเวอร์สำเร็จสิ่งแรกที่ทำคือการไล่พนักงานที่มีความคิดสร้างสรรค์ออกให้หมดลบวัฒนธรรมองค์กรของบริษัทเดิมทิ้งแล้วบังคับให้ทุกคนใส่ยูนิฟอร์มเดียวกันทำตามคู่มือการทำงานที่แข็งทื่อหากใครบ่นหรือทำงานพลาดก็จะถูกไล่ออกและฟ้องร้องจนล้มละลายองค์กรอาจจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่มันจะเป็นองค์กรที่ไร้ซึ่งหัวใจและวิญญาณและสิ่งที่ตลกร้ายที่สุดสำหรับชาวบ้านตาดำๆในยุคนั้นก็คือพวกเขาอุตส่าห์ทนทุกข์ทรมานกับสงครามมาตลอดชีวิตด้วยความหวังว่าสักวันหนึ่งเมื่อแผ่นดินรวมเป็นหนึ่งพวกเขาจะได้กลับบ้านไปกอดลูกเมียได้ทำนาและใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเสียทีแต่ความจริงที่รอพวกเขาอยู่กลับโหดร้ายยิ่งกว่าฝันร้ายจินซีฮ่องเต้ไม่เคยมองว่าการรวมชาติคือจุดสิ้นสุดแต่พระองค์มองว่ามันคือจุดเริ่มต้นของการสร้างมหาอาณาจักรที่ต้องยิ่งใหญ่สถานฟ้าสะเทือนดินเมื่อกองทัพไม่ต้องไปรบกับรัฐคู่แข่งแล้วทหารและชายชะกันนับล้านคนจึงถูกแปรรูปจากนักรบให้กลายเป็นทาสแรงงานทันทีผู้ชายหลายแสนคนถูกเกณฑ์ให้เดินเท้าขึ้นเหนือท่ามกลางพายุหิมะและความหนาวเย็นสุดขั้วเพื่อไปก่อสร้างกำแพงหมื่นลี้หรือกำแพงเมืองจีนป้องกันชนเผ่าทรงหนูผู้ชายอีกหลายแสนคนถูกส่งลงใต้ท่ามกลางป่าดิบชื้นและไข้ป่าเพื่อไปขุดคลองหลิงชวีเชื่อมแม่น้ำแยงซีเกียงกับแม่น้ำจูเจียงและอีกนับแสนคนถูกเกณฑ์มาก่อสร้างพระราชวังอาฝางกงอันมโหฬารและสุสานจินซีฮ่องเต้ที่เต็มไปด้วยกองทัพทหารดินเผาใต้บาดาลราษฎรไม่ได้พักหายใจเลยแม้แต่วันเดียวครับภาษีถูกขูดรีดอย่างหนักเพื่อนำไปเป็นเสบียงเลี้ยงแรงงานทาสเหล่านี้กฎหมายนิติรัฐของหลี่ซือถูกนำมาใช้บังคับอย่างเข้มงวดใครมาทำงานสายโทษคือตัดหัวใครทำอิฐไม่ได้ขนาดโทษคือตัดหัวครอบครัวไหนแอบซ่อนลูกชายไม่ให้ถูกเกณฑ์โทษคือประหารชีวิตทั้งตระกูลสำหรับประชาชนในระดับล่างแล้วการรวมแผ่นดินไม่ได้เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาให้ดีขึ้นเลยแม้แต่น้อยมันเป็นเพียงการเปลี่ยนมือผู้กดขี่จากเจ้าเมืองท้องถิ่นที่โหดร้ายมาเป็นมหาจักรพรรดิที่อยู่ห่างไกลแต่มีอำนาจทำลายล้างสูงกว่าเป็นร้อยเท่านี่แหละครับคือราคาที่มองไม่เห็นของการสร้างชาติรอยยิ้มของปฐมจักรพรรดิบนบัลลังก์มังกรถูกฉาบไว้ด้วยน้ำตาของราษฎรนับ10 ล้านคนความมั่นคงของรัฐแลกมาด้วยความหวาดผวาของผู้คนทุกหัวระแหงและที่น่าสะเทือนใจที่สุดราคานี้ไม่ได้ถูกจ่ายโดยราษฎรเพียงฝ่ายเดียวครับแต่ตัวของจินซีฮ่องเต้เองก็ต้องจ่ายมันด้วยวิญญาณและความโดดเดี่ยวขั้นสูงสุดเช่นกันเมื่อพระองค์ก้าวขึ้นไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อำนาจเบ็ดเสร็จพระองค์กลับหันมองรอบกายแล้วไม่พบมนุษย์ที่พระองค์สามารถไว้ใจได้อีกเลยแม้แต่คนเดียวไม่มีมิตรแท้ไม่มีคนรักไม่มีลูกที่สนิทใจทุกคนก้มหัวให้เพราะความกลัวนี่คือสัจธรรมอันโหดร้ายที่ตะโกนบอกผู้นำทุกยุคทุกสมัยว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวและมงกุฎแห่งมหาจักรพรรดิก็คือโซ่ตรวนที่ขังพระองค์ไว้ในคุกแห่งความหวาดระแวงไปจนลมหายใจสุดท้ายและในเมื่อรากฐานของจักรวรรดิถูกสร้างขึ้นบนความเครียดแค้นและความกลัวเช่นนี้คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือระเบียบโลกใหม่ที่จินซีฮ่องเต้ภาคภูมิใจนักหนาจะสามารถตั้งตระหง่านอยู่ได้ยาวนานถึงหมื่นชั่วอายุคนตามที่พระองค์ตั้งปณิธานไว้จริงหรือแท้จริงแล้วพระองค์กำลังสร้างปราสาททรายขนาดยักษ์ที่รอเพียงคลื่นลมแห่งความโกรธแค้นลูกใหม่มากวาดล้างให้พังทลายลงในพริบตาในพาร์ทต่อไปเราจะมากางหน้าประวัติศาสตร์
พื่อค้นหามรดกที่แท้จริงจากยุคเลียดก๊กว่าภายใต้เงามืดและแสงสว่างของยุคสมัยนี้สิ่งใดที่ตกทอดมาหล่อหลอมจิตวิญญาณของความเป็นจีนและเป็นมนุษยชาติมาจนถึงทุกวันนี้ครับโปรดรอติดตามท่านผู้ฟังครับหากเรามีโอกาสได้เดินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์สุสานจินซี่ฮ่องเต้ที่เมืองซีอานในปัจจุบันและได้ทอดสายตามองลงไปยังหลุมขุดค้นขนาดยักษ์ภาพเบื้องหน้าคือรูปปั้นทหารดินเผานับพันนับหมื่นนายที่ยืนเรียงรายอย่างสงบนิ่งอยู่ในความมืดมิดมานานกว่า 2,000 ปีทหารดินเผาเหล่านั้นไม่ได้มีใบหน้าที่ซ้ำกันเลยแม้แต่คนเดียวบางคนมีแววตาที่เด็ดเดี่ยวบางคนมีร่องรอยของความเหนื่อยล้าบางคนดูดุดันและบางคนก็แฝงไปด้วยความหวาดหวั่นรูปปั้นดินเผาเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่หรือความหวาดระแวงความตายของปฐมจักรพรรดิอิ่งเจิ้งเท่านั้นหรอกครับแต่มันคืออนุสาวรีย์ที่บันทึกเรื่องราวของมนุษย์ในยุคที่โหดร้ายที่สุดและก็เป็นยุคที่สร้างสรรค์ที่สุดในประวัติศาสตร์จีนนั่นคือยุคชุนชิวและจ้านกัวหรือยุคเลียดก๊กที่เราเพิ่งจะเดินทางฝ่าฟันกันมาจนจบสิ้นนี่เองครับในปรัชญาเต๋ามีคำกล่าวว่าสรรพสิ่งล้วนก่อกำเนิดจากหยินและหยางเมื่อมีความมืดมิดที่ดำดิ่งที่สุดย่อมมีแสงสว่างที่เจิดจ้าที่สุดแฝงตัวอยู่เสมอยุคเลียดก๊กที่กินเวลายาวนานกว่า500 ปีก็เช่นกันครับมันคือเตาหลอมนรกที่แผดเผาชีวิตผู้คนนับล้านให้กลายเป็นเท่าฐานแต่ในขณะเดียวกันเตาหลอมแห่งนี้ก็ได้ตีเหล็กและหล่อหลอมจิตวิญญาณของอารยธรรมจีนให้กลายเป็นดาบที่แข็งแกร่งและทรงพลังที่สุดคมดาบที่สลัก DNA ของความเป็นมังกรให้สืบทอดมาจนถึงยุคปัจจุบันเรามาเริ่มจากแสงสว่างที่เจิดจ้าที่สุดที่ถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางกองเลือดกันก่อนครับท่านผู้ฟังแสงสว่างประการแรกคือการพังทลายของระบบสายเลือดและการถือกำเนิดของระบบคุณธรรมนิยมหรือ meritocracy อย่างแท้จริงย้อนกลับไปในยุคโบราณกาลก่อนหน้านั้นโลกถูกปกครองด้วยระบบชนชั้นที่ตายตัวหากคุณเกิดเป็นลูกขุนนางคุณก็จะได้เป็นขุนนางหากคุณเกิดเป็นลูกชาวนาคุณและลูกหลานของคุณก็ต้องเป็นชาวนาไปตลอดกาลสายเลือดคือสิ่งกำหนดชะตากรรมไม่ใช่ความสามารถแต่เมื่อไฟสงครามระหว่างรัฐเริ่มปะทุขึ้นและทวีความรุนแรงจนถึงขั้นแตกหักกษัตริย์ของแต่ละแคว้นเริ่มตระหนักได้ว่าสายเลือดอันสูงส่งไม่สามารถกันธนูหรือช่วยให้ชนะศึกได้ความอยู่รอดบีบบังคับให้เหล่าผู้ปกครองต้องทิ้งความหยิ่งยโสและหันมามองหาคนเก่งไม่ว่าคนคนนั้นจะมีพื้นเพมาจากหลุมโคลนตมที่ใดก็ตามนี่คือยุคทองของเหล่าปัญญาชนและนักปราชญ์ตกยากครับท่านผู้ฟังจำเรื่องราวของซูฉินหรือซูจินยอดนักพูดผู้สวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งแต่สามารถใช้ลิ้นอันพิ้วไหวรวบรวม6 รัฐให้เป็นหนึ่งเดียวจนได้ถือตรา6 แคว้นได้หรือไม่ครับหรือจางอีหรือที่หลายท่านเคยได้ยินในนามเตียวยี่บุรุษผู้เคยถูกเฆี่ยนตีจนเจียนตายเพราะถูกกล่าวหาว่าขโมยหยกแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นอัครมหาเสนาบดีผู้พลิกแผ่นดินฉินด้วยกลยุทธ์ทำลายพันธมิตรรวมไปถึงฟ้านซุยอัครมหาเสนาบดีผู้คิดค้นกลยุทธ์ตีไกลผูกมิตรใกล้ที่เริ่มต้นจากการเป็นเพียงคนรับใช้ที่ถูกซ้อมจนซี่โครงหักและถูกโยนทิ้งในส้วมยุคจ้านกัวคือเวทีที่เปิดกว้างที่สุดใครเก่งใครมีกึ๋นใครมีแผนการที่ใช้งานได้จริงกษัตริย์ก็พร้อมที่จะปูพรมแดงต้อนรับและมอบอำนาจล้นฟ้าให้นี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างค่านิยมที่ว่าสติปัญญาและความพยายามสามารถพลิกชะตาฟ้าได้ซึ่งต่อมาได้พัฒนาไปสู่ระบบการสอบจองหงวนและฝังรากลึกอยู่ในค่านิยมการทำงานหนักของชาวเอเชียมาจนถึงทุกวันนี้ครับแสงสว่างประการที่2คือการระเบิดออกของภูมิปัญญาหรือที่เรียกว่า
ยุคร้อยสำนักประชันท่านผู้ฟังครับเมื่อบ้านเมืองสงบสุขมนุษย์มักจะคิดถึงแต่เรื่องความบันเทิงและปากท้องแต่เมื่อบ้านเมืองลุกเป็นไฟมนุษย์ต้องเผชิญหน้ากับความตายทุกลมหายใจจิตวิญญาณของมนุษย์จะเริ่มตั้งคำถามที่ลึกซึ้งที่สุดเราเกิดมาทำไมความยุติธรรมคืออะไรทำอย่างไรโลกจึงจะสงบสุขท่ามกลางเสียงกลองศึกที่รัวกระหน่ำขงชิวหรือขงจื้อได้ออกเดินทางร้อนแรมไปตามแคว้นต่างๆเพื่อสอนเรื่องเหรินอันหมายถึงความเมตตาและหลี่ที่หมายถึงจารีตประเพณีหวังจะใช้ความดีงามดับไฟความตระหนกในขณะที่หลี่หรือเล่าจื้อขี่กระบือออกจากด่านหังกูกวนทิ้งคัมภีร์เต๋าเต๋อจิงเอาไว้เบื้องหลังสอนให้ผู้คนรู้จักการปล่อยวางและไหลไปตามธรรมชาติปราชญ์อย่างซุนอู่หรือซุนบูได้กลั่นกรองความโหดร้ายของสมรภูมิออกมาเป็นตำราพิชัยสงครามที่สอนว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการชนะโดยไม่ต้องรบและหานเฟยหรือฮั่นเฟยจื้อได้เขียนตำรานิติรัฐที่เย็นเยียบและทรงพลังที่สุดในคุกที่มืดมิดวิกฤตการณ์ที่รุนแรงที่สุดบีบคั้นให้มนุษยชาติเค้นเอาสติปัญญาที่ล้ำเลิศที่สุดออกมาปรัชญาเหล่านี้ไม่ได้สูญหายไปกับการเวลาเลยครับแต่มันได้กลายเป็นซอฟต์แวร์ที่ถูกติดตั้งลงในระบบปฏิบัติการทางวัฒนธรรมของชาวจีนเป็นเข็มทิศทางศีลธรรมและกลยุทธ์ที่ใช้สืบทอดจนมากว่า2 สหศวรรษแต่ทว่าแสงสว่างที่เจิดจ้าย่อมทอดเงาที่ดำมืดและทอดยาวเสมอครับท่านผู้ฟังและเงามืดที่ยุคเลียดก๊กทิ้งไว้เป็นมรดกให้กับประวัติศาสตร์ก็คือสิ่งที่เป็นดั่งคำสาปที่ฝังลึกอยู่ในโครงสร้างอำนาจมาจนถึงปัจจุบันนั่นคือความหวาดผวาต่อการแตกแยกและการยึดติดกับอำนาจเบ็ดเสร็จบาดแผลทางจิตวิทยาจากสงครามที่กินเวลายาวนานถึง500 ปีทำให้คนในยุคโบราณสรุปบทเรียนด้วยเลือดและน้ำตาว่าการแบ่งแยกอำนาจนำมาซึ่งความวุ่นวายและความวุ่นวายนี้นำมาซึ่งความตายดังนั้นทางออกเดียวที่จะทำให้แผ่นดินสงบสุขได้คือแนวคิดต้ายีถงหรือมหาสามัคคีใต้ล่าที่ต้องมีเจ้าแผ่นดินเพียงหนึ่งเดียวมีศูนย์กลางอำนาจเพียงหนึ่งเดียวไม่มีรัฐกันชนไม่มีเจ้าขุนมูลนายท้องถิ่นอีกต่อไปแผ่นดินต้องหลอมรวมเป็นหนึ่งฟังดูเหมือนเป็นอุดมการณ์ที่งดงามใช่ไหมครับแต่ในโลกความเป็นจริงเมื่อคุณต้องการรวมคน10 ล้านคนที่คิดไม่เหมือนกันพูดไม่เหมือนกันให้กลายเป็นหนึ่งเดียวคุณไม่สามารถใช้เพียงความรักหรือคุณธรรมได้หรอกครับสิ่งเดียวที่จะกดทับความแตกต่างและหลอมรวมเศษแก้วที่แตกละเอียดให้เป็นก้อนเดียวกันได้คือความร้อนและแรงดันระดับนรกนั่นจึงเป็นที่มาของการสถาปนาระเบียบเหล็กของจินซีฮ่องเต้ซึ่งได้รับอิทธิพลอย่างเต็มเปี่ยมจากปรัชญานิติรัฐหรือฟ้าเจียระเบียบนี้สอนว่ามนุษย์นั้นเห็นแก่ตัวและไร้ระเบียบโดยกมลสันดานผู้ปกครองจึงไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีไม่ต้องมีความเมตตาแต่ผู้ปกครองต้องเป็นดั่งเครื่องจักรที่ใช้กฎหมายที่โหดเหี้ยมรางวัลที่ชัดเจนและการลงโทษที่เด็ดขาดเพื่อต้อนฝูงชนให้อยู่ในคอกมรดกอันมืดมิดนี้ได้ฝัง DNA ของลัทธิเผด็จการเบ็ดเสร็จลงไปในกระดูกดำของการเมืององค์กรของรัฐถูกสร้างให้มีอำนาจเหนือชีวิตส่วนบุคคลอย่างสมบูรณ์ราษฎรถูกจับตามองถูกแบ่งเป็นหมวดหมู่และถูกบังคับให้รับผิดชอบร่วมกันระบบเป่าเจียที่หากบ้านหนึ่งทำผิดบ้านอื่นในละแวกต้องรับโทษด้วยสิ่งเหล่านี้ทำให้ความหวาดระแวงแทรกซึมไปในทุกอนูของสังคมความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับลูกน้องกษัตริย์กับขุนนางไม่ใช่ความไว้วางใจแต่เป็นเกมแห่งการชิงไหวชิงพริบและการจับผิดกันตลอดเวลาอิงเจิ้งจินซีฮ่องเต้คือผลผลิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดของเงามืดและแสงสว่างนี้พระองค์คืออัจฉริยะผู้มองทะลุถึงแก่นแท้ของความโหดร้ายและทรงเลือกที่จะสวมกอดความโหดร้ายนั้นเพื่อยุติความโหดร้ายที่ใหญ่กว่าพระองค์ทรงแบกรับบาปกรรมของการเข็นฆ่าทำลายล้างวัฒนธรรมและกดขี่ราษฎรเพื่อสร้างกรอบโครงสร้างพื้นฐานทั้งถนนหนทางภาษาเขียนและมาตราวัดที่จะค้ำจุนคำว่าจงกัวหรือแผ่นดินจีนให้ตั้งตระหง่านอยู่ได้โดยไม่แตกสลายไปชั่วนิรันดร์
จินซีฮ่องเต้อาจจะเป็นเผด็จการที่โหดเหี้ยมและทรราชที่น่าสะพรึงกลัวแต่ในหน้าประวัติศาสตร์ไม่มีใครปฏิเสธได้เลยว่าพระองค์คือสถาปนิกผู้หล่อหลอมจิตวิญญาณแห่งมังกรผู้มอบอัตลักษณ์ความเป็นปึกแผ่นให้กับอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกหากปราศจากเตาหลอมที่ชื่อว่าจินซีฮ่องเต้จีนในวันนี้อาจจะไม่ต่างอะไรกับทวีปยุโรปที่แตกกระจายเป็นประเทศเล็กประเทศน้อยนับสิบประเทศก็เป็นได้ครับท่านผู้ฟังครับก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่การถอดรหัสเชิงบริหารในช่วงสุดท้ายผมขอพาทุกท่านมายืนอยู่บนยอดเขาแห่งการเวลาเพื่อมองย้อนกลับไปดูโดมิโนแห่งความตายที่ทยอยล้มคลืนลงมาทีละตัวจนกลายเป็นการรวมแผ่นดินที่นองเลือดที่สุดในประวัติศาสตร์จีนกันครับการจะลบชื่อมหาอำนาจทั้ง6ออกจากแผนที่โลกไม่ใช่สิ่งที่จินซีฮ่องเต้เสกขึ้นมาได้ในชั่วข้ามคืนแต่มันคือผลลัพธ์ของ Grand Strategy หรือยุทธศาสตร์มหาภาคที่ถูกคำนวณมาอย่างเลือดเย็นที่สุดลองหลับตาแล้วกางแผนที่จงหยวนออกดูนะครับจินซีฮ่องเต้ไม่ได้ส่งทหารไปรบสเปะสปะแต่พระองค์ค่อยๆบดขยี้ศัตรูไปตามลำดับความสำคัญและความยากง่ายเริ่มจากใกล้ไปไกลเริ่มจากอ่อนแอไปสู่เข้มแข็งและนี่คือไทม์ไลน์แห่งการสิ้นชาติที่ถูกจารึกไว้ด้วยเลือดและน้ำตาครับลำดับที่1รัฐานร่วงหล่นราวกับใบไม้แห้ง230 ปีก่อนคริสตกาลรัฐานคือแคว้นที่เล็กที่สุดอ่อนแอที่สุดและซวยที่สุดเพราะดันมีพรมแดนตั้งอยู่ติดกับรัฐฉินประดุจประตูหน้าบ้านหากฉินจะกรีธาทัพไปตีแคว้นอื่นทางทิศตะวันออกก็ต้องเปิดประตูบานนี้ให้ได้เสียก่อนรัฐานจึงกลายเป็นเหยื่อเชือดไก่ให้ลิงดูตัวแรกครับจุดจบของรัฐานนั้นน่าหดหู่มากเพราะพวกเขาไม่ได้พ่ายแพ้ในสนามรบที่ดุเดือดแต่พวกเขาพ่ายแพ้ให้กับความเน่าเฟะจากภายในสายลับและทองคำของหลี่ซือเจาะชัยราชสำนักหารจนพรุนขุนนางกังฉินพากันข่มขู่กษัตริย์ของตนเองให้ยอมจำนนเมื่อทัพม้าเหล็กฉินบุกเข้ามากองทัพหารที่ไร้ซึ่งขวัญกำลังใจก็แตกพ่ายและยอมจำนนแบบสายฟ้าแลบลำดับที่2รัฐเจ้าปราการเหล็กที่พังเพราะสนิมใน228 ปีก่อนคริสตกาลเมื่อประตูหน้าบ้านถูกพังลงเป้าหมายต่อไปคือก้างชิ้นโตที่สุดทางตอนเหนือนั่นคือรัฐเจ้าครับรัฐเจ้าคืออุปสรรคทางทหารที่แข็งแกร่งที่สุดที่รัฐฉินต้องเผชิญพวกเขามีทหารม้าที่ดุดันและที่สำคัญคือมีหลี่มู่ยอดขุนพลไร้พ่ายเป็นโล่กำบังทัพฉินสู้กับรัฐเจ้าอย่างดุเดือดและพ่ายแพ้กลับมาหลายครั้งจนกระทั่งหวังเจี้ยนต้องนัดแผงสุกปรกยืมดาบฆ่าคนส่งทองคำไปติดสินบนกังฉินกัวไข่ให้ปล่อยข่าวลือใส่ร้ายหลี่มู่จนกษัตริย์เจ้าที่หูเบาสั่งประหารชีวิตแม่ทัพของตนเองทิ้งทันทีที่หลี่มู่หัวหลุดจากบ่าประการทางเหนือก็พังทลายหารตันเมืองหลวงของรัฐเจ้าถูกตีแตกนี่คือบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดว่าสิงโตที่แข็งแกร่งย่อมถูกฆ่าตายได้ด้วยเห็บหมัดในขนของมันเองลำดับที่3รัฐเว่ยมหาศึกสายน้ำพิฆาต225 ปีก่อนคริสตกาลเมื่อขยี้รัฐเจ้าสำเร็จรัฐฉินก็เบนเข็มทิศลงใต้มายังรัฐเว่ยรัฐเว่ยมีเมืองหลวงคือต้าเหลียงที่มีกำแพงเมืองแข็งแกร่งที่สุดในใต้ล่าทัพฉินพยายามตีเมืองอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่แตกและนั่นคือจุดเริ่มต้นของความอำมหิตระดับตำนานครับเมื่อแม่ทัพหนุ่มหวังเปิ่นไม่ยอมใช้แรงคนไปแลกกับกำแพงหินแต่เขาสั่งขุดคลองเบี่ยงกระแสน้ำจากแม่น้ำฮวงโหให้ไหลบ่าเข้าท่วมเมืองต้าเหลียงจนมิดหลังคาบ้านราษฎรรัฐเว่ยนับแสนคนต้องจมน้ำและเป็นโรคระบาดตายลอยอืดเกลื่อนเมืองกษัตริย์เว่ยทนดูความพินาศไม่ไหวจึงต้องยอมสวามิภักดิ์ทัพฉินชนะศึกโดยแทบจะไม่สูญเสียทหารเลยสักคนเดียวลำดับที่4รัฐฉู่พยัคฆ์แดนใต้ที่ตรอมใจตาย223 ปีก่อนคริสตกาลเมื่อภาคกลางและภาคเหนือราบเป็นหน้ากลองมังกรฉินก็หันหน้าลงสู่ทิศใต้เพื่อ
พื่อเผชิญหน้ากับรัฐที่กว้างใหญ่ไพศาลที่สุดนั่นคือรัฐชูศึกนี้คือการปะทะกันของสองยอดกุนซือเท่าหวังเจี้ยนนำทหาร 600,000 นายไปตั้งค่ายประจันหน้ากับเซี่ยนเหยียนแต่แทนที่จะบุกหวังเจี้ยนกลับสั่งให้ทหารกินนอนอยู่ในค่ายนานนับปีมันคือสงครามโลจิสติกส์ที่ใช้เสบียงอาหารเป็นอาวุธบีบคอรัชชูให้ขาดใจตายอย่างช้าๆเมื่อรัชชูทนความหิวโหยไม่ไหวและสั่งถอนทัพหวังเจี้ยนก็สั่งทหาร 600,000 นายพุ่งทะยานออกไปตลบหลังบทขยี้ทัพชูจนแหลกละเอียดเซี่ยงเหยียนต้องปิดชีพตนเองปิดตำนานมหาอำนาจแดนใต้อย่างสมบูรณ์ลำดับที่ 5 รัฐเยียนมีดสั้นที่เร่งความตาย222 ปีก่อนคริสตกาลในขณะที่รัฐอื่นๆกำลังถูกกลืนกินไทจือตันแห่งรัฐเอี้ยนรู้ดีว่าการทำสงครามซึ่งหน้าคือการฆ่าตัวตายเขาจึงเลือกใช้ทางลัดด้วยการส่งจิงเคอไปลอบสังหารจินซีฮ่องเต้แต่ทว่าเมื่อมีดสั้นอาบยาพิษพลาดเป้าสิ่งที่ตามมาคือพายุแห่งความพิโรธที่รุนแรงที่สุดกองทัพฉินบุกกวาดล้างรัฐเอี้ยนอย่างบ้าคลั่งกษัตริย์เอี้ยนหวาดกลัวจนถึงขั้นสั่งตัดหัวลูกชายตัวเองส่งไปถวายจินซีฮ่องเต้เพื่อขอชีวิตแต่ก็ไร้ผลทัพหวังเปิ่นกวาดล้างและผนวกดินแดนรัฐเอี้ยนเข้าเป็นของฉินในที่สุดลำดับที่ 6 รัฐฉีวาระสุดท้ายของคนแทงกัก221 ปีก่อนคริสตกาลและแล้วโดมิโนตัวสุดท้ายก็มาถึงรัฐฉีคือมหาอำนาจทางตะวันออกที่ร่ำรวยที่สุดแต่พวกเขากลับโง่เขลาที่สุดตลอดเวลาที่รัฐอื่นๆถูกฆ่าตายรัฐฉีเลือกใช้นโยบายแทงกักนั่งดูเพื่อนบ้านพังพินาศโดยหวังว่าตนเองจะปลอดภัยเมื่อรัฐอื่นตายหมดรัฐฉีก็กลายเป็นเกาะโดดเดี่ยวทัพของหวังเปิ่นไม่ได้บุกเข้าทางทิศตะวันตกที่รัฐฉีตั้งรับอยู่แต่ตลบหลังบุกสายฟ้าแลบลงมาจากทิศเหนือซึ่งเป็นจุดบอดฉีอ๋องเจี้ยนกษัตริย์ผู้ขี้ขลาดยอมเปิดประตูเมืองจำนนโดยไม่ต่อสู้และผลตอบแทนของการยอมแพ้คือการถูกเนรเทศไปขังไว้ในป่าสนปล่อยให้อดอยากหิวโหยจนสิ้นใจตายยันโดดเดี่ยวปังโดมิโนตัวที่ 6 ล้มคลืนลงกระแทกพื้น6มหาอำนาจที่เคยยิ่งใหญ่เกรียงไกรบัดนี้ถูกลบชื่อออกจากหน้าประวัติศาสตร์ยันถาวรท่านผู้ฟังครับไทม์ไลน์การล่มสลายนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดว่าความอ่อนแอความระแวงและความเห็นแก่ตัวคือยาพิษที่ทำลายล้างรัฐต่างๆให้พินาศลงจากภายในก่อนที่กองทัพฉินจะยกทัพไปถึงเสียอีกและเมื่อเรารวบรวมชิ้นส่วนของความวิปโยคทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันเราก็จะมองเห็น DNA ของผู้ชนะและปรัชญาของความล้มเหลวได้อย่างทะลุปลุกโปร่งซึ่งกระผมจะขอพาทุกท่านไปถอดรหัสลับนี้แบบหมดเปลือกในพาร์ทสุดท้าย Executive Analysis ครับท่านผู้ฟังครับเมื่อเรามองย้อนกลับไปตลอดเส้นทางตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP สุดท้ายนี้เราไม่ได้เพียงแค่อ่านนิทานประวัติศาสตร์สนุกๆหรอกครับแต่เรากำลังเรียนรู้มาสเตอร์คลาสของศิลปะการใช้ชีวิตการบริหารอำนาจและจิตวิทยาของมนุษย์ในจุดที่วิกฤตที่สุดและนี่คือรอยประทับแห่งมังกรทมิฬที่เปลี่ยนโฉมหน้าแผ่นดินจีนไปตลอดกาลครับท่านผู้ฟังแต่ทว่าในแง่มุมของนักบริหารยุทธศาสตร์การกลืนกิน6แคว้นจนราบคาบของแว่นแคว้นฉินในมหากาพย์เรียดก๊กผืนนี้หากใครที่มีตำราพิชัยสงครามซุนวูอยู่ในมือท่านจะร้องอ๋อทันทีครับเพราะนี่คือการหยิบเอาบทเรียนมหาภาคว่าด้วยชัยภูมิและการรุกคืบสายฟ้าแลบมาใช้อย่างไร้ทิฏฐิน่าเสียดายที่ในจักรวาลเลียดก๊กเราชำแหละซุนวูได้ไม่เต็มอิ่มแต่หลังจบโปรเจกต์40 ตอนนี้ไปม้วนไม้ไผ่ตำราซุนวูฉบับสมบูรณ์หลังบ้านผมกำลังจะคลี่ออกชำแหละกันแบบคำต่อคำพอดีใครอยากลอกวิชาจอมทัพปักหมุดรอสถานีถัดไปกันได้เลยครับแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นกงล้อประวัติศาสตร์500 ปีที่สิ้นสุดลงในวันนี้แท้จริงแล้วมันกำลังเหวี่ยงเรากลับไปสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้งดั่งตำนานพญางูกินหางที่ไม่มีวันดับสูญในวันที่ท่านคลิกฟัง EP.00 เมื่อหลายเดือนก่อนวันนั้นท่านมองเรียดก๊กผ่านม่านหมอกแห่งความไม่รู้แต่ในวันนี้
สายตาและสมองของท่านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วครับผมขอท้าให้ทุกท่านลองกดดีดตัวกลับไปเปิดฟัง EP.00 ปฐมบทใหม่อีกสักรอบดูครับแล้วท่านจะพบความอัศจรรย์ใจว่าการฟังรอบสองในวันที่รู้จุดจบทั้งหมดแล้วมันจะเปิดเนตรให้เห็นพิมพ์เขียวลับชุดใหม่ทันทียุคเลียดก๊กได้ปิดม่านลงแล้วอย่างเป็นทางการแสงสว่างและเงามืดได้ถูกส่งต่อมาถึงมือของพวกเราในยุคปัจจุบันคำถามคือเราจะนำบทเรียนจากกองเลือดเหล่านี้มาปรับใช้กับการเป็นผู้นำการบริหารองค์กรหรือการเอาชีวิตรอดในสมรภูมิการทำงานที่ดุเดือดของเราได้อย่างไรโปรดติดตามการถอดรหัส DNA ผู้ชนะและสกัดแก่นทองคำเชิงยุทธศาสตร์ข้อคิดสุดท้ายปิดกระดานในพาร์ทถัดไป Exclusive Analysis ครับและก่อนจะเข้าสู่ช่วงถอดรหัสท่านผู้ฟังท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถกดจอยเป็นสมาชิกหรืออุดหนุนสินค้าแนะนำใต้คลิปได้เลยนะครับท่านผู้ฟังครับในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงปลายทางของสายน้ำแห่งประวัติศาสตร์ที่เชี่ยวและยาวนานที่สุดสายหนึ่งของมนุษยชาติมหากาพย์เลียดก๊กซึ่งเป็นยุคชุนชิวจ้านกัวที่เต็มไปด้วยการหักเหลี่ยมเฉือนคมทะเลเลือดและคราบน้ำตาบัดนี้ได้ปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์แบบภายใต้ร่มธงสีดำแห่งมหาจักรวรรดิฉินหากเรามองผิวเผินนี่คือเรื่องราวของรัฐ7 รัฐที่รบพุ่งกันเพื่อแย่งชิงแผ่นดินแต่หากเรามองให้ลึกลงไปจนถึงแก่นนี่คือห้องทดลองทางจิตวิทยาและการเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับตลอด500 ปีธรรมชาติของมนุษย์ถูกเค้นออกมาจนถึงขีดสุดความกลัวความโลภความทะเยอทะยานและความภักดีถูกทดสอบครั้งแล้วครั้งเล่าทำไมรัฐฉินที่เคยเป็นเพียงรัฐป่าเถื่อนชายขอบถึงกลายเป็นผู้ชนะ10 ทิศและทำไมมหาอำนาจอย่างฉีและฉู่ถึงพังทลายลงอย่างไม่เป็นท่าหากเราถอดหมวกนักรบออกแล้วสวมสูตรผู้บริหารในโลกยุคปัจจุบันเราจะพบว่า DNA ของผู้ชนะในยุคโบราณกับยุคดิจิทัลนั้นแทบจะพิมพ์ออกมาจากพิมพ์เขียวเดียวกันเลยครับเรามาถอดรหัส DNA เหล่านี้ไปพร้อมๆกันในบทสรุปสุดท้ายนี้ครับ DNA ที่ 1 The Infinite Game ความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดระหว่างรัฐฉินกับอีก6 รัฐคือเป้าหมายในการเล่นเกมครับในมุมมองทางธุรกิจรัฐทั้ง6อันได้แก่หานเจ้าเว่ยชูเยียนและฉีเล่นสิ่งที่เรียกว่า Finite Game หรือเกมที่มีจุดจบพวกเขาทำสงครามเพื่อเอาตัวรอดไปวันๆเพื่อปล้นเสบียงเพื่อแก้แค้นหรือเพื่อแย่งชิงที่ดินเล็กๆน้อยๆพอได้สิ่งที่ต้องการก็หยุดพักหลงระเริงกับกำไรระยะสั้นกษัตริย์หลายองค์สนใจแค่ว่าในยุคของตนเองจะได้สร้างวังที่ใหญ่แค่ไหนจะมีสนมกี่คนแต่รัฐฉินภายใต้การนำของบุรพกษัตริย์6 ชั่วคนต่อเนื่องมาจนถึงจินซีฮ่องเต้เล่นสิ่งที่เรียกว่า The Infinite Game หรือเกมไม่รู้จบครับพวกเขาไม่ได้มองแค่ชัยชนะในสมรภูมิพรุ่งนี้แต่มองไปที่การเปลี่ยนกระดานและรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งกษัตริย์รัฐฉินรุ่นแล้วรุ่นเล่ายอมสละความสุขส่วนตัวยอมส่งมอบกระบองผัดแห่งอุดมการณ์นี้จากรุ่นสู่รุ่นอย่างไม่ขาดสายบทเรียนสำหรับผู้นำองค์กรที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่องค์กรที่โฟกัสแค่กำไรในไตรมาสหน้าแต่มือองค์กรที่มี Core Purpose หรือจุดมุ่งหมายสูงสุดที่ชัดเจนและยิ่งใหญ่เหนือกว่าตัวผู้ก่อตั้งเมื่อคุณเล่นเกมอนันต์ทุกความพ่ายแพ้ในระยะสั้นจะเป็นเพียงบทเรียนไม่ใช่จุดจบและคุณจะดึงดูดคนเก่งที่อยากเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ให้มาร่วมงานกับคุณ DNA ที่ 2 Radical Meritocracy การทำลายคู่อำนาจสายเลือดสู่ระบบคุณธรรมนิยมหากรัฐฉินคือบริษัทในยุคปัจจุบันพวกเขาคือซิลิคอนแวลเลย์แห่งโลกยุคโบราณอย่างแท้จริงครับความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของรัฐฉินไม่ใช่กำลังทหารแต่คือนโยบายเปิดรับคนเก่งในขณะที่รัฐอื่นๆยังคงยึดติดกับระบบเส้นสาย
ให้ตำแหน่งกับเฉพาะลูกหลานขุนนางหรือคนในตระกูล รัชฉินกลับออกประกาศเชิญชวนปัญญาชนจากทั่วโลกให้มาร่วมงานด้วย ลองดูรายชื่อสุดยอดกุนซือของรัชฉินสิครับ ซางยางจากรัฐเว่ย จางอีจากรัฐเว่ย ฟ้านซุยจากรัฐเว่ย หลี่ซือจากรัฐฉู่ ไม่มีใครเป็นคนฉินแต่กำเนิดเลยสักคน รัชฉินไม่สนว่าคุณจะเป็นใคร มาจากไหน เป็นลูกชาวนาหรือเป็นอดีตนักโทษ ขอเพียงคุณมีกึ๋นและทำประโยชน์ให้แผ่นดินได้ คุณก็สามารถเป็นอัครมหาเสนาบดีได้ บทเรียนสำหรับผู้นำ ในโลกยุค disruption หากองค์กรของคุณยังมีระบบอาวุโส seniority หรือโปรโมทคนด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัว องค์กรของคุณกำลังเดินตามรอยรัชฉีและรัชฉู่สู่หายนะครับ DNA ของผู้ชนะคือการสร้าง radical meritocracy ให้อำนาจและผลตอบแทนกับผู้ที่มีผลงานอย่างแท้จริง และกล้าที่จะจ้างคนที่เก่งกว่าและฉลาดกว่าตัวคุณเองเข้ามาร่วมทีม DNA ที่ 3 The system over the individual ระบบที่แข็งแกร่งย่อมชนะยอดคนแบบฉายเดี่ยว ทำไมเมื่อรัฐเจ้าสิ้นยอดแม่ทัพอย่างเหลียนผอหรือหลี่มู่ รัฐเจ้าถึงแทบจะพังทลาย ทำไมเมื่อรัฐฉู่เสียเซี่ยนเหยียนกองทัพถึงกับล่มสลาย คำตอบคือ เพราะรัฐเหล่านั้นพึ่งพาความเก่งกาจของบุคคล Hero Culture มากเกินไปครับ เมื่อฮีโร่ตายองค์กรก็ตายตาม แต่รัฐฉินภายใต้การปฏิรูปของซางยางได้สร้างระบบนิติรัฐที่แข็งแกร่งดังหินผา กฎหมายกติกาและบทลงโทษถูกบังคับใช้อย่างเท่าเทียมและเด็ดขาด เมื่อมีระบบที่ดีกองทัพฉินจึงกลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่ไม่ต้องรอให้มีซูเปอร์ฮีโร่มานำทัพ ทหารเดินเท้าธรรมดาที่ทำตามระบบก็สามารถเอาชนะศัตรูได้ รัชฉินมีแม่ทัพเก่งๆมากมายผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นมานำทัพโดยที่ประสิทธิภาพไม่ลดลงเลย เพราะระบบมันขับเคลื่อนตัวมันเองได้ บทเรียนสำหรับผู้นำ ธุรกิจที่ยั่งยืนไม่สามารถพึ่งพาแค่พนักงานระดับร็อกสตาร์เพียงไม่กี่คนได้ครับ หน้าที่ของ CEO คือการสร้างระบบวิธีการทำงานที่เป็นมาตรฐาน และวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง เพื่อให้คนธรรมดาสามารถสร้างผลงานที่ไม่ธรรมดาได้ และแม้วันหนึ่งคุณจะก้าวลงจากตำแหน่ง บริษัทก็ยังคงเติบโตต่อไปได้อย่างมั่นคง DNA ที่ 4 Ultimate Emotional Intelligence ศิลปะการบริหารอัตตาและการกอดความโหดร้าย มหากาพย์เลียดก๊กสอนให้เรารู้ว่า ผู้ที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ย่อมไม่สามารถควบคุมโลกได้ เราได้เห็นความพินาศของกษัตริย์หลายองค์ที่ลุ่มหลงในคำป้อยยอ เช่น ฉีอ่องเจี้ยน และแม่ทัพที่อีโก้สูงจนต้องตาย เช่น ไปฉี่ แต่ยอดคนอย่างจินซีฮ่องเต้และหวังเจี้ยน กลับเป็นมาสเตอร์พีซของความฉลาดทางอารมณ์ EQ มุมของลูกน้อง หวังเจี้ยนสอนให้เรารู้ว่าเมื่อเจ้านายระแวง การพูดว่าผมจงรักภักดีนั้นไร้ค่า คุณต้องยอมทำลายภาพลักษณ์อันสูงส่งของตนเองแซงทำเป็นตาแก่หน้าเงิน เพื่อเปิดเผยจุดอ่อนให้เจ้านายรู้สึกว่าคุณควบคุมได้ นี่คือสุดยอดศิลปะการอยู่รอดในองค์กรที่เต็มไปด้วยฉลาม มุมของเจ้านาย จินซีฮ่องเต้ยอมกลืนศักดิ์ศรีของกษัตริย์เดินทางไปก้มหัวขอโทษหวังเจี้ยน ผู้นำที่แท้จริงต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรแข็งและเมื่อไหร่ควรอ่อน การยอมรับผิดไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการกระทำของผู้ที่เห็นเป้าหมายใหญ่สำคัญกว่าอัตตาของตนเอง บทสรุปรอยประทับแห่งมังกร ท่านผู้ฟังครับ ไฟสงคราม 500 ปีดับลงแล้ว จินซีฮ่องเต้อาจถูกจารึกว่าเป็นทรราชผู้โหดเหี้ยมที่กดขี่ราษฎร แต่ในอีกมุมหนึ่ง พระองค์คือ CEO ผู้ควบรวมกิจการแผ่นดินจีน และวางโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพและจิตวิญญาณ ที่ทำให้คำว่าจงกัว หรือประเทศจีนดำรงอยู่มาได้กว่า2 สหศตวรรษ
ยุคชุนชิวจ้านกัวไม่ใช่แค่เรื่องราวในอดีต แต่มันคือกระจกเงาบานใหญ่ที่สะท้อนภาพของมนุษย์ในทุกยุคทุกสมัย เสื้อเกราะอาจเปลี่ยนเป็นชุดสูทดาบอาจเปลี่ยนเป็นแป้นพิมพ์คารมของกุนซืออาจเปลี่ยนเป็นสไลด์พรีเซนเทชันแต่การขับเคี่ยว แย่งชิง และศิลปะในการปกครองคน ยังคงใช้กฎเกณฑ์เดียวกันกับเมื่อ 2,000 ปีก่อนไม่ผิดเพี้ยน หากท่านได้สกัดเอา DNA ความมุ่งมั่นของจินซีฮ่องเต้ ศิลปะการเจรจาของซูฉิน กลยุทธ์การลบรอยระแวงของหวังเจี้ยน และวิสัยทัศน์การสร้างระบบของซางยาง ไปปรับใช้กับชีวิตและองค์กรของท่าน ผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า ไม่ว่าท่านจะเผชิญกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งเพียงใด หรืออยู่ในสมรภูมิที่โหดร้ายแค่ไหน ท่านก็จะสามารถยืนหยัดขึ้นเป็นผู้ชนะ และสถาปนาความยิ่งใหญ่ในเส้นทางของท่านได้อย่างแน่นอน ก่อนจะปิดม่าน ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่อยากให้ทุกท่านลองกลับไปตกตะกอนกับตัวเองดูครับว่า ในสมรภูมิชีวิตและองค์กรที่ท่านกำลังเผชิญหน้าอยู่ทุกวันนี้ ท่านกำลังเล่นบทเป็นตัวละครตัวไหนในมหากาพย์เลียดกก ท่านคือจินซีฮ่องเต้ ผู้มีวิสัยทัศน์เกมอนันต์ คือหลี่ซือ ผู้วางระบบด้วยความเด็ดขาด คือหวังเจี้ยนที่รู้จักถอยเพื่อรุก หรือท่านกำลังเผลอทำตัวเป็นฉีอ่องเจี้ยนที่หลงระเริงในความสำเร็จในอดีต จนรอวันถูกคู่แข่งบทขยี้คำตอบของท่านในวันนี้จะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมองค์กรของท่านในวันพรุ่งนี้ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับคำท้าของผม ใครที่อยากทดสอบระเบียบวิธีคิดและสายตายุทธศาสตร์ของตัวเอง หลังจากฟังบทวิเคราะห์นี้จบแล้ว กดดีดตัวกลับไปเปิดฟัง EP.00 ปฐมบทใหม่อีกสักรอบทันทีครับ ส่วนท่านที่สมองกำลังเดือดพล่าน พร้อมจะก้าวเข้าสู่สมรภูมิปัญญาผืนต่อไป บัดนี้มวลไม้ไผ่ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกได้ถูกคลี่สแตนบายรอท่านอยู่แล้ว ยุคเลียดกกไม่ได้จบลงที่การรวมแผ่นดิน แต่มันคือการจุดคบเพลิงเพื่อส่งต่อให้มหากาพย์แห่งกลยุทธ์บทใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โปรเจกต์ตำราพิชัยสงครามซุนวูฉบับ Ultimate Deep Dive กดคลิกตามผมไปปฏิวัติวิสัยทัศน์ในตอนต่อไปได้เลยครับ เพราะสงครามที่แท้จริงไม่ได้ตัดสินกันที่คมดาบ แต่ตัดสินกันที่มันสมองสำหรับมหากาพย์เลียดกกทั้ง 40 ตอน ขอปิดม่านลงอย่างเป็นทางการเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณที่ร่วมเดินทางฝ่าไฟสงครามมาด้วยกัน สวัสดีครับ หากท่านต้องการดำดิ่งสู่คัมภีร์ลี้ลับและกลยุทธ์ที่หาอ่านจากที่ไหนไม่ได้ สนับสนุนเราได้ที่ปุ่มจอย หรือดูสินค้าแนะนำใต้คลิป แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของมหากาพย์นี้ไปกับเราครับ